ดีกันเนาะสวัสดีฮะตีนะฮะเอ่อน้องตีเข้ามาทักนะฮะแล้วก็สวัสดีครับพี่สมจิตขอบคุณมากฮะสวัสดีเจ้าเหมือนเดิมแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวอันนี้มั่งนะฮะนิดนึงเดี๋ยวรายงานตัวอย่างเป็นทางการก่อนคุณนี่คือรายการเดอะเฮียนะฮะทาง FM 104.50เมกะเฮิรตซ์จังหวัดเชียงใหม่ฮะแล้วก็แน่นอนที่สุดฮะนี่คือสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมนะฮะออกอากาศเป็นประจำทุกค่ำคืนนะฮะ104.50นะครับแล้วก็ผมอาจจะจัดถึงจันทร์อังคารพุธส่วนพฤหัสและก็ศุกร์เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของพี่ละออกับหลวงพี่นุกนะฮะก็จะมีด้วยกันเป็นแบ่งเป็น2ทีมเนาะวันพรุ่งนี้ก็เป็นเรื่องราวของพี่ละออกับหลวงพี่นุกนะฮะแล้วก็สัปดาห์หน้า เป็นเทปเหมือนเดิม พี่เรียวมีภารกิจนะฮะต้องลงกรุงเทพเนื่องจากว่าต้องพาคุณแม่ไปตรวจนะฮะที่โรงพยาบาลก็เลยต้องกลับกรุงเทพด่วนเลยนะจ๊ะก็อันนี้บอกไว้ก่อนเดี๋ยวว่าเฮ้ยพี่เรียวหายไปอีกแล้วใช่ฮะคือผมจะมีภารกิจอะไรแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะแต่ว่าถ้าไลฟ์สดได้จากกรุงเทพก็จะพยายามนะจ๊ะนะฮะอันนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเฮ้ยพี่เลียวมึงไม่ทำงานอีกแล้ว ไม่ใช่นะฮะก็ทุกคนมีภารกิจฮะโก้ผิวปลายฟ้าแก่มากเลยโก้เอ้ยนะฮะปอบผีฟ้าไม่เปิดเดี๋ยวเปิดให้แกนั่นแหละนะฮะน้องแอนสวัสดีค่ะพี่เลียวสวัสดีค่ะน้องแอนนะฮะแล้วก็วันเมื่อเช้าทักพี่ป่ะกลางถนนเลยมันทักพี่เลียวค่ะกำลังข้ามถนนเลย ใช่หรือเปล่ามันสวัสดีครับพี่เลียวเจอพี่เมื่อเที่ยงด้วยนั่นแหละนั่นน่ะมันแวบไงเลยไม่มั่นใจนะฮะน้องเบนสวัสดีจ้าพี่เลียวสวัสดีฮะเบนนะครับแล้วก็จิราสวัสดีค่ะพี่เลียวเหมือนได้มาฟังเพลงก่อนนอนเลยง่วงเลยจบกันนะฮะนึกว่าจะมานานมาแป๊บเดียวมาทักทายเขาเรียก มาให้เซียวแล้วเลี้ยวกลับ นะจ๊ะขนุนมินิมาแล้วฮะนะครับโกพิวเป็กซะด้วยรู้จักด้วยเหรอเพลงเมื่อกี้นะฮะเพลงคิดถึงของเป็กบูกายนะฮะ นะฮะสวัสดีครับนะฮะอันนี้พี่เติ้ลนะครับเข้ามาชมแล้วฮะนะครับมาแล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลจอซีเดอร์เดี๋ยวเจอกันนะตอนนี้ก็ชวนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งพี่กำแล้วก็พี่เหลงก็จะไปกันนะจ๊ะนะฮะเราจะไปร่วมนะฮะคือจอซีเดอร์เนี่ยคุณผู้ฟังครับเป็นโรงเรียนที่อยู่กลางดอยที่แม่ฮ่องสอนนะฮะในเขตแม่เสลียงแล้วค่อนข้างต้องบอกว่าค่อนข้างกันดารมากคือระยะทางมันจาก จากถนนยางมะตอยเนี่ยมันแค่26กิโลนะฮะ26กิโลแค่นั้นแต่ใช้ระยะเวลาในการเข้าไป6ชั่วโมงฮะ เฮ้ยผมไม่ได้พูดเกินจริงคุณต้องไปเจออันนี้เขาเรียกเส้นทางแบบ A บวกฮะ นะฮะค่อนข้างโหดร้ายมากนะครับโก้บอกมีเสียงรบกวนตอนนี้มีเสียงอยู่ด้วยฮะอันนี้ใช้ตะโกนล้วนๆเลยเพราะว่าเปิดซาวไปด้วยนะครับแล้วก็มีเสียงน้อยเมื่อกี้ใส่ไมค์ไงนะฮะแล้วยังไม่ได้เทสเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเทสก่อนเพราะเมื่อกี้มันตื่นเต้นไงจะเข้ารายการอยู่แล้วเฮ้ยนะมันอะไรก็ไม่รู้เสียงไมค์ดูดค่ะขอบคุณครับมุกมิกตอนนี้พี่เลียวถอดแล้วนะฮะง่ายสุดเบนบอกหายแล้วมุกมิกบอกหายแล้วค่ะขอบคุณฮะนะจ๊ะผมขึ้นแม่สายเดือนสิงหาไปบ้านภรรยาฮะพี่โก้นะฮะก็คนนี้ใช่ไหมที่หลอกเขามาโก้พริ้วนะราชบุรีวีรกรรมเขาเยอะฮะครับก็พี่โก้เมื่อก่อนเนี้ยพวกเทคนิคต่างๆนะน้องเขาจะเรียกว่าช่างกลแล้วพี่โก้เนี่ยเขาอยู่กันหนกโก้ให้พี่เล่าไม่คืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาพวกช่างกลแต่ละพื้นที่เขาจะไม่ถูกกันไงนะฮะแล้วคราวนี้คือพี่โก้เขานั่งรถเมล์สมัยก่อนเขาเดินทางโดยรถเมล์ไม่มีหรอกรถไฟฟ้าไม่เขาก็นั่งบนรถเมล์เสร็จปุ๊บพอดีไอช่างกลคู่อริเขาโผล่เข้ามานะฮะขึ้นไปบนรถเมล์คันที่พี่โก้เขานั่งฮะแล้วคราวนี้มันก็เหล่ไงเฮ้ยศัตรูเตรียมตีเมื่อก่อนนี้เขาประมาณว่าตีเอาเข็มขัดใช่ป่ะโก้นะฮะเมื่อก่อนพวกช่างกลแล้วเขาตีเขาจะยึดหัวเข็มขัดกันคือประมาณว่า
ที่บ้านยากจนเนี่ยจะเอาหัวเข็มขัดไปชั่งกิโลขายคือประมาณตีใครได้กูต้องดึงมานะฮะให้รู้ว่าเรายึดสถาบันนี้ได้แล้วนะคือมันเป็นค่านิยมนะฮะพอคราวนี้พี่โก้มันก็เห็นท่าไม่ดีด้วยความที่เขาเป็นอัจฉริยะในความคิดกระบวนการคิดฮะพี่โก้เขาก็เลยลุกขึ้นแล้วก็เดินแบบขาเป๋ฮะ ไอ้พวกนั้นก็เลยไม่กล้าตีบอกเฮ้ยแม่งพิการว่ะ อย่าไปแกล้งมัน นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราววีรกรรมของพี่โก้ฮะนะฮะแซวมากเดี๋ยวมีอีกนะโก้ มีหลายเรื่องนะอย่าให้เหลา นะฮะสวัสดีครับพี่พุทธนะครับโอ้แต่ละพื้นที่แต่พี่แต่ละคนเข้ามาวันนี้โอ้ตื่นเต้นนะผมก็เลยพลอยตื่นเต้นไปด้วยเอาละเดี๋ยวยังคงวันนี้ยังคงมีเรื่องราวเหมือนเดิมนะฮะเป็นเรื่องราวอะไรแบบไหนยังไงนั้นนะฮะคือมีน้องถามเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็มีข่าวด้วยนะฮะเยอะเรื่องหลอนมีไหมเรื่องหลอนก็ยังมีเช่นเดิมนะฮะเรื่องหลอนก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคงไม่อะไรมากมายนะเพราะว่าน้องถามกันมาเมื่อวานนี้ตอบคำถามล่อไปสักนะฮะเกือบเที่ยงคืนกับตีหนึ่งนะฮะจนหมดเวลาเดี๋ยววันนี้ยังมีเรื่องยังคงมีเรื่องหนักอยู่พอสมควรฮะเพราะว่าในส่วนของข่าวคราวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยก็ยังคงลุกโชนไปด้วยอะไรหลายๆอย่างนะฮะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกฮะคุณผู้ฟังพี่น้องอยู่วิทยาฮะขอโทษสังคมหลายคนคงจะรู้แล้วเนาะนะฮะเพราะกรณีของอีตาบอสเขาเรียก1ท้องอาจจะมี1คนคุณผู้ฟังเชื่อไหมมันเป็นทุกครอบครัวนะฮะ1ท้องจะมี1คนที่มันผ่าเราผ่าในทางที่ดีหรือทางที่เลวมันแล้วแต่นะฮะแต่มันจะมีผมเคยพูดเป็นประจำมันเหมือนกับถ้าครอบครัวไหนเนี่ยลูกทุกคนดีหมดนะถือว่าครอบครัวนั้นนะสุดยอดมากเป็นครอบครัวเขาเรียกเหมือนกับบุญเขาเยอะมากในการสอนลูกนะฮะให้เป็นคนดีได้ปกติแล้วจะมี1คนที่มันจะแหกออกมานะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะพี่น้องตระกูลอยู่วิทยาเนี่ยก็ร่อนจดหมายเปิดผนึกขอโทษสังคมจากกรณีของนายบอสวรยุทธ์เนี่ยฮะวอนเจ้าตัวออกมาแสดงความรับผิดชอบนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นจดหมายเปิดผนึกนะฮะเขาบอกว่ากรณีข่าวของคุณวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ยพี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาต้องขอโทษสังคมเป็นอย่างสูงนะฮะที่ข่าวของบุคคลในครอบครัวนั้นได้สร้างความรู้สึกโกรธเกลียดไม่พอใจจนเป็นเหตุของกระแสการเรียกร้องของสังคมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พวกเรานั้นไม่อาจจะปฏิเสธความสัมพันธ์ของการเป็นอยู่วิทยาคนหนึ่งของคุณวรยุทธ์ได้อย่างไรก็ตามนั้นพี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาก็ขอเรียนให้ทุกท่านทราบด้วยความจริงใจว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่วันเกิดเหตุครอบครัวคุณวรยุทธ์ไม่ได้หารือหรือบอกเล่าการตัดสินใจหรือว่าการกระทำใดๆอย่างใดอย่างหนึ่งกับพี่น้องเลยและพวกเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินใจหลายเรื่องของคุณวรยุทธ์ที่เราติดตามจากข่าวแต่ที่น้องก็ไม่เคยออกมาให้ความเห็นในเรื่องนี้นะฮะด้วยเพราะว่าให้เกียรติครอบครัวของคุณวรยุทธ์และคาดหวังว่าครอบครัวของคุณวรยุทธ์จะทำทุกอย่างให้เป็นที่ยอมรับของสังคมในที่สุดแต่ในวันนี้กระแสทางลบนั้นที่มากระทบกับสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีมากจนเกินกว่าจะแบกรับเหมือนทุกครั้งได้ทำให้เราจำเป็นต้องออกจดหมายฉบับนี้พี่น้องทุกคนล้วนเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และยืนยันว่าพวกเราทุกคนนั้นให้ความเคารพในกฎหมายและยึดมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่ต้องสามารถสร้างความยุติธรรมให้กับทุกคนด้วยความเท่าเทียมกันได้พี่น้องทุกคนนั้นขอเรียกร้องให้คุณวรยุทธ์ออกมาแสดงความกระจ่างและความบริสุทธิ์ใจให้ครอบครัวอยู่วิทยาที่เหลือรวมทั้งสังคมและสื่อมวลชนให้เร็วที่สุดและดำเนินการให้ถูกต้องตามคันลองของสังคมพี่น้องทุกคนขอแสดงจุดยืนของครอบครัวอยู่วิทยาจุดยืนที่พวกเรายึดถือและปฏิบัติมาตลอดคือการเดินตามปณิธานและคำสอนของคุณเฉลียวอยู่วิทยาผู้เป็นพ่อและเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตที่สอนให้พวกเรานั้นยึดมั่นในการกตัญญูต่อแผ่นดินโดยพี่น้องครอบครัวอยู่วิทยาทุกคนยังคงมุ่งมั่นสร้างสิ่งดีๆให้กับประชาชนชุมชนและสังคมไทยตามวิถีและปณิธานที่คุณเฉลียวได้วางไว้ต่อไปด้วยความเคารพและเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสูงสุด29 กรกฎาคม 2563พี่น้องอยู่วิทยาก็มีรายชื่อนะก็คือมีคุณสายพินพหลโยธินอยู่วิทยา
คุณศักดิ์ชัยอยู่วิทยาคุณสุทธิรัตน์อยู่วิทยาคุณจิรวัตรอยู่วิทยาคุณปนัดดาอยู่วิทยาคุณสุปรียาอยู่วิทยาคุณสลาวุธอยู่วิทยาและคุณนุจรีอยู่วิทยานะฮะอันนี้ก็เป็นจดหมายเปิดผนึกนะครับของครอบครัวนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ออกมาหรอกครับนะฮะเพราะว่าเสียไปซะเยอะนะฮะแล้วก็ทำให้ตาช่างคือมันเป็นที่แคลงใจอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วเฟอร์รารี่ถ้าขับ70อย่างที่ผมบอกถ้าคำนวณ70กว่าเนี่ยนะเลิกเถอะไปเรียนใหม่นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมพอชนปุ๊บมึงจะเปราะบางอะไรขนาดนั้นฮะไอตัวถุงลมนิรภัยเนี่ยมันแตกออกมาจากไอตัวของพวงมาลัยแล้วนะฮะคือมันพร้อมที่จะทำงานทันทีนะแอร์แบ็กอะนะฮะส่วนด้านหน้ายุบไปขนาดนั้นไปดูรถเพื่อนผมเนี่ย80นะฮะที่ชนเนี่ยกระฉกให้นิดเดียวนะฮะมันไม่มีคือแทบจะไม่มีรอยเลยไอ้นี่ยุบลงไป70กว่านะฮะปัญญา ปัญญานะฮะอันนี้ใช้เอาพาดพิงคุณปัญญานิรันดร์กุล นะฮะโอ้ยมันเยอะฮะหลายๆเรื่องแล้วพยายามแก้ตัวกันเป็นแถวนะฮะไม่ว่าจะเป็นไอ้นู่นคือถ้าตะบี้ตะบันนะครับพังทุกองค์กรผมบอกเลยว่าใครก็รู้ต่างชาติมันก็ยืนมองแล้วมันจะไม่เป็นข่าวเพราะถ้าเปิดเผยอันนี้มันเป็นข่าวเพราะว่า BBC ของต่างประเทศนั้นเปิดเผยว่าตรงนี้การกระทำของนายบอสเนี่ยเป็นความผิดแต่ว่ากลายเป็นผู้บริสุทธิ์ทันทีพอมันตีข่าวตัวเนี้ยนั่นไงถึงเปิดเผยแล้วมันทำไมต้องปิดคนไทยแล้วยาวนี่ฮะเขาเรียกมีแต่เสียกับหมามี2 อย่างนะฮะ ผมอยากจะเอาปณิธานของในหลวงท่านมาพูดเหลือเกินนะฮะของในหลวงรัชกาลที่9เพราะผมเห็นที่หน้าเขาเรียกคณะนิติศาสตร์นะของมหาวิทยาลัยเกิดตอนที่ไปเป็นอาจารย์พิเศษแล้วสอนอยู่ที่นั่นนะฮะผมก็ยังนั่งอ่านเลยนะฮะคือประมาณว่าใจความที่พระองค์ท่านได้มีพระราชดำรัสเอาไว้เนี่ยบอกเลยว่าโดยผมสรุปย่อนะฮะว่าประมาณว่าถ้าตราช่างยุติธรรมของเราเนี่ยเอียงเมื่อไหร่เมื่อนั้นสังคมจะอยู่ไม่ได้นะฮะดังนั้นต้องช่วยสถาบันเนี่ยคือสถาบันนิติบัญญัติเนี่ยต้องให้เป็นตราช่างของประชาชนได้นั่นแหละประมาณนี้ฮะแย่แล้วมาฮะน้องภัยสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีฮะนะครับคุณว่าไม่ได้เข้าดูไลฟ์สดนานมากวันนี้ได้ดูแล้วนะฮะนะครับหน้ายังคงเหมือนเดิมฮะ ดีจ้าคุณเลียวนะฮะก็แต่ว่าซุ้มเสียงผมจะหายไปนะพอสมควรเพราะว่าหวัดรับประทานแหละ โอ้โหมาพอพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้คุณฮะมันมีอันนึงก็คือในส่วนของใครที่เลี้ยงหมาอยู่ใครที่เลี้ยงหมานะฮะต้องบอกก่อนว่าหมาเนี่ยเมื่อถึงกาลของมันเนี่ยกาลเวลาเนี่ยฮะมันจะมีเห็บแล้วเห็บพวกเนี้ยเวลามันนอนนิ่งๆมันจะตกพอมันอิ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะตกที่พื้นแล้วมันก็จะไปหาความชื้นจากผนังมันก็จะไปคานไปฝังตัวตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวของเห็บจึงเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะฮะก็คือเห็บกัดผมว่ามีหลายคนที่เคยถูกเห็บกัดผมก็ยังโดนเห็บหมานี่แหละนะฮะเห็บ8 ขาเลยฮะมันจะมีเห็บขากับเห็บยางเนาะไอ้ที่มันกินแล้วเป่งนะอันนั้นคือเห็บยางไอ้ตรงนี้ฮะอันนี้ก็ผมเอามาจากของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะเขาบอกว่าถูกเห็บกัดเนี่ยถ้าเอาออกไม่ถูกวิธีเขาบอกเสี่ยงถึงอัมพาตชั่วคราวฮะเรามาฟังกันเขาบอกงี้ว่าหากคุณถูกเห็บหมาเนี่ยมันกัดต้องเอาเห็บออกอย่างถูกวิธีนะฮะเพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายทันทีนะฮะด้วยจากเห็บนั้นมันมีหลายชนิดและเป็นพาหะนำโรคติดเชื้อมักอาศัยอยู่บริเวณต้นหญ้าสูงหรือว่าเกาะอยู่กับสัตว์เลี้ยงเช่นหมาหรือแมวหรือถ้าถูกเห็บกัดนะฮะจะไม่มีอาการเจ็บเพราะในน้ำลายของเห็บนั้นมันมีสารที่ทำให้เกิดอาการชาเฉพาะที่แต่อาการที่เห็นชัดก็คือมันจะมีตุ่มนูนบวมแดงนะฮะในบางรายนั้นที่มีอาการแพ้อาจมีไข้
หรือว่าเป็นผื่นลมพิษกำเริบได้ดังนั้นการรักษาที่ถูกวิธีก็จะช่วยให้หายจากอาการผื่นบวมแดงหรือแม้กระทั่งอาการอัมพาตชั่วคราวได้อย่างรวดเร็วนะฮะคือจริงเนี่ยเห็บเนี่ยฮะทั้งเห็บและหมัดมันไม่ได้ผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันเขียนแค่เฉพาะที่มันไม่ได้มีเฉพาะหมาแมวนะในวัวควายก็มีเห็บมีหมัดเพราะฉะนั้นในกลางป่าหรือว่าตามทุ่งเนี่ยฮะคุณจะตกใจถ้าคุณเจอพวกเห็บพวกหมัดนะฮะมันมีนะฮะแล้วมันมีเยอะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้แล้วตกใจว่าเฮ้ยทำไมตัวอะไรมันกัดวะจริงๆมันคือหมัดนะฮะหมัดป่านี่แหละตัวดีเลยแล้วก็เห็บนะฮะมันก็จะอยู่ตามใบไม้ใบหญ้านี่แหละเขาบอกว่าวิธีเอาออกจากผิวหนังนะอย่างถูกต้องและป้องกันความเสี่ยงในการเป็นอัมพาตชั่วคราวเขาบอกว่า1เมื่อคุณถูกเห็บกัดเบื้องต้นเนี่ยเขาให้คีบหัวของเห็บนะแล้วค่อยๆดึงขึ้นตรงๆนะฮะระวังอย่าคีบบริเวณลำตัวหรือว่าท้องของเห็บนะฮะ2ไม่บิดครีมขณะที่กำลังคีบนะเพราะจะทำให้ส่วนปากของเห็บนั้นยังคงค้างอยู่ที่ผิวหนังก็จะทำให้เกิดอาการเรื้อรังตามมาได้3หลังจากที่เอาตัวเห็บออกนั้นใช้ยาทาลดการอักเสบบวมแดงในกรณีที่อาการบวมแดงรุนแรงนั้นจำเป็นต้องฉีดยาใต้ผิวหนังก็ต้องไปให้แพทย์พิจารณาเฉพาะรายไปเพราะว่าอันตรายจากสภาวะแทรกซ้อนหลังจากถูกเห็บมันกัดเนี่ยเห็บหมาเนี่ยนะฮะโดยทั่วไปอาการที่เกิดขึ้นจากเห็บกัดนั้นมีเพียงอาการเฉพาะที่พบน้อยมากในรายที่เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงเช่นการเกิดอัมพาตหลังจากที่ถูกเห็บกัดซึ่งผู้ป่วยนั้นจะมีอาการปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวจากนั้นระยะเวลาไม่นานก็จะเกิดเป็นอัมพาตซึ่งภาวะนี้อาจนำไปสู่ภาวะของระบบหายใจล้มเหลวอันตรายถึงชีวิตนะฮะอาการอัมพาตมักจะเกิดในการถูกเห็บกัด 4-6 วันดังนั้นควรรีบคีบเห็บออกจากผิวหนังทันทีนะฮะอาการอัมพาตก็จะหายไปอย่างรวดเร็วฮะน่ากลัวนะฮะแต่ก็ต้องพยายามรักษามันนะฮะผมก็เจออยู่บ่อยๆแต่ว่าแปลกผมมันเลือดชั่วผมไม่รู้เห็บมันไต่แต่มันไม่กัด เลือดชั่วมันเยอะนะเห็บบอกไม่เอาเดี๋ยวกัดแล้วกูชั่วตาม นะฮะอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพราะว่าวันนี้ยังคงเมาส์มอยได้อีกนานนะฮะตำรวจเมืองคอนกระบี่เนี่ยเขาก็จ่อเรียกนะฮะเจนนี่นะฮะได้หมดถ้าสดชื่นนะครับณตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าจากกรณีที่มันมีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นที่ภาคใต้นะที่กระบี่นี่แหละนะฮะเขาก็มีการเหมือนกับคือมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าคนไม่เอาคลิปไปโพสต์นะฮะพอถึงณตรงเนี้ยกรณีตรงนี้เองเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะก็สั่งการเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเอามาพูดคุยหน่อยสินะฮะก็ต้องบอกว่าจากกรณีตรงนี้ฮะกูฟังฮะเขาบอกว่าได้ตรวจพบคอนเสิร์ตของนักร้องเจนนี่เนี่ยได้หมดท่าสดชื่นที่กระบี่นะฮะและหน้าอำเภอเก่าของจังหวัดนครศรีธรรมทั้งนครศรีธรรมราชแล้วก็กระบี่2ที่เลยโดยที่มีการจัดในลักษณะที่ไม่มีการเว้นระยะห่างอีกทั้งไม่มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงมีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ได้รับรายงานนะก็โดยสรุปง่ายๆนะฮะเขาก็ประมาณว่าเรียกทั้งผู้จัดคอนเสิร์ตรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานะที่เกี่ยวข้องตามพรกฉุกเฉินนะฮะแล้วก็พรบโรคติดต่อคือจริงนะเอาจริงนะมันเหมือนกับเจนนี่ผมจะบอกว่าเรื่องตรงนี้เจนนี่ไม่ผิดมันไม่ได้เกี่ยวกับน้องมันเกี่ยวกับความรอบคอบของผู้จัดนะฮะผมก็ยังสงสัยเรื่องกฎหมายไทยนะฮะมันหลายครั้งหลายคราแล้วหลายๆคนก็พยายามจะบิดให้เข้ากฎหมายที่เขาเขียนให้ได้อย่างเช่นคุณสังเกตไหมเรื่องของรีวิวสินค้าที่พวกบรรดาดาราพวกเซเลบทั้งหลายมักจะโดนไปเรียกนะฮะผมก็ไม่เข้าใจนะฮะคือเขาจ้างไปรีวิวไม่มีใครเลยฮะคือธรรมชาติของคนจะไม่ถามเซาซีมากมายว่าเฮ้ยมึงได้อย.หรือยังหรือผิดกฎหมายไม่หรอกครับเขาจ้างปุ๊บเล่นเลยนะฮะเพราะมันง่ายๆในการรีวิวครีมแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเจ้าของสินค้านะฮะแต่ไม่ใช่ว่าพวกเซเลบก็คืองานโฆษณาทั้งนั้นถ้าไม่งั้นนะอย่างเช่นอายิโนโมโตะผงชูรสเนี่ยนะฮะ
ไม่งั้นคุณต้องโดนจับแล้วเพราะหลายคนก็บอกว่าอย่าไปกินอายิโนโมโตะหรือว่าผงชูรสเนี่ยมันมีผลกับร่างกายคือจริงๆแล้วผมเคยถามเรื่องนี้กับอย.ว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นสารมีพิษทำไมคุณให้ขายถูกไหมฮะแต่เอาเข้าจริงแล้วอย.บอกว่ามันเป็นการปรุงเขาเรียกเป็นสารแต่งรสชาติของอาหารนะฮะในปริมาณที่เราใส่คือเราใส่ในปริมาณที่พอดีมันจะไม่มีผลกระทบแต่ถ้าใส่เยอะเกินไปทุกอย่างมีโทษหมดอย่างน้ำปลากินเยอะๆมันก็จะเป็นตายอันเนี้ยพอเขาพูดมาแบบเนี้ยถูกไหมฮะมันเถียงไม่ได้เพราะมันถูกของเขาก็มึงใส่เยอะทำไมล่ะถูกไหมฮะเขาก็ใส่นิดนึงเพื่อเป็นการปรับรสชาตินะแต่จริงๆแล้วข้อเสียของผงชูรสนั้นมันก็คือทำให้เส้นโลหิตนั้นเปราะนะฮะอันนี้ก็เลยต้องบอกก่อนเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคหัวใจนั้นไม่ควรจะกินผงชูรสมากนะฮะแต่จริงๆแล้วคุณเชื่อไหมในสนามรบเนี่ยเอาง่ายๆพวกพม่าทั้งหลายเนี่ยที่เขากับพวกไทยใหญ่เวลาเขารบกันนะฮะต้องบอกง่ายๆว่าผงชูรสจะขายดีมากตอนแรกผมก็ไม่รู้เฮ้ยเข้าไปทำอะไรผงชูรสมารู้อีกทีฮะคือผงชูรสที่เขาเอาไปเนี่ยเข้าไปซับเลือดฮะไปซับเลือดที่ถูกยิงนะแล้วผงชูรสเป็นอะไรที่ห้ามเลือดได้ดีมากเฮ้ยผมตกใจมากเฮ้ยพูดจริงดิไม่เขาไม่ใช่ผ้าก๊อซเหรอบอกไม่ผงชูรสเลย1 กำมือฟึบโปะพับแป๊บเดียวฮะเลือดหยุดเฮ้ย ขนาดนั้นเลยอันนั้นเป็นสิ่งที่มันก็เป็นความรู้ใหม่เนาะนะฮะแล้วพอผมก็ไปดูคลิปไงคลิปที่เขามีลงกันอะโจมตีกันในส่วนของชายแดนของเมียนมากับผู้ที่อยู่สันขอบของประเทศไทยนะฮะก็ไปดูผมก็เห็นนะมันมีบางอันในที่มันเป็นถุงผงชูรสที่เขาเหน็บเอวอยู่เฮ้ยถ้าจะจริงนะฮะนั่นคือสิ่งที่เราได้รับรู้ไงนะฮะพอแล้วผมจริงๆบอกไม่เกี่ยวกับน้องเจนนี่เขาเลยผมไม่ได้เชียร์นะคือเอาง่ายๆผมไม่เคยฟังเพลงของน้องเจนนี่เขาแต่ผมมองว่าสิ่งเนี้ยด้วยการที่เราทำคอนเสิร์ตมาก่อนผมเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอนเสิร์ตมาพอสมควรเรารู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้จัดที่ต้องเคลียร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขออนุญาตการใช้เสียงขอใช้พื้นที่นะฮะการประชาสัมพันธ์การติดป้ายนี่นู่นนั่นคนจัดทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของคนที่เข้ามาคนจัดต้องรับผิดชอบไม่ใช่ศิลปินเข้ามาร้องอย่างนี้บนเวทีเสร็จปุ๊บกูกลับแล้วจบแล้วแค่นั้นจริงฮะนี่แหละผมถึงกฎหมายไทยมันแปลกๆนะฮะคนบัญญัติอะไรเงี้ยมันนอนเซนส์นะฮะแต่ต่างประเทศมันไม่มีไงนะฮะล่าสุดอเมริกันเห็นป่ะถ้าไม่ร้องเพลงชาติแอนตี้เลยนะไม่หมายถึงว่าถ้าไม่เคารพเพลงชาติพอเพลงชาติอเมริกันขึ้นปุ๊บมันนั่งคุกเข่าเป็นการประท้วงซึ่งมันผิดหลักคนอเมริกันเองยังบอกเลยว่าถ้าไม่ร้องเพลงชาติอเมริกันก็ออกจากประเทศนี้ไปขนาดนั้นเลยฮะตอนนี้มันเปิดศึกว่าเนี่ยเมืองเสรีที่คนอยากเป็นนะฮะแล้วมันเหนือการควบคุมเพราะทุกคนถือจับปืนแล้วตอนนี้กลายเป็นเขาเรียกว่าแต่ละพื้นที่นะฮะเหมือนกับจะป้องกันตนเองนะฮะเหมือนคนไทยเลยเป๊ะเลยนะยามศึกเราก็ลบยามสงบเราประท้วง คือประมาณว่าประเทศมึงอยู่เงียบๆไม่ได้คุณเชื่อไหมถ้าประเทศไทยมันอยู่นิ่งๆนะแล้วก็ช่วยกันพัฒนานะฮะไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนก็แล้วแต่มันรุ่งเรืองมากๆอยากให้ไปดูเวียดนามเวียดนามเจริญกว่าเรานะฮะแต่ความเป็นหนี้ของครัวเรือนเวียดนามจะเยอะและพุ่งสูงกว่าเราเยอะฮะเพราะว่าเขาใช้งบเยอะมากนะฮะประเทศไทยถือว่าหนี้ครัวเรือนยังน้อยอยู่นะฮะบางคนโอ้ยเป็นพันผมต้องบอกถ้าเป็นผมนะมึงลองไปอยู่ในส่วนของการกุมเงินประเทศแล้วก็เดี๋ยวจะรู้เองนะคุณสังเกตไหมหลายคนเนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนนี้แอนตี้มากไอ้นู่นไอ้นี่พอได้เข้าไปเป็นใหญ่เป็นโตปุ๊บเงียบทุกคนเลยเพราะว่ามันเห็นหน้าบัญชีของประเทศมันเห็นวิธีการจัดการที่จะต้องบริหารตามจุดต่างๆมันสาหัสมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าการโกงกินอะไรนะโกงกินมันคือส่วนหนึ่งแต่มันเหมือนกับอะไรหลายๆอย่างผมว่านะแต่ในส่วนตัวแมวเลยผมเรื่องการเมืองเนี่ยอย่างวันนี้ก็มาอีกแล้วที่ท่าแพก็ยังมีส่งข้อความมาไหมพี่เลียวไม่อย่ามายุ่งกับกู เอาแต่เต็มที่เลยน้องๆนะฮะ
นั่นคือสิ่งที่น้องเขาแสดงออกเราก็นี่คือประชาธิปไตยฮะทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงไม่ว่ากันนะฮะแต่จะมาแตะต้องงานพระศาสนานะไม่ได้ผมยอมไม่ได้นะฮะเพราะว่าล่าสุดนี้ที่วัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะฮะพวกสั่งทาสีทับ นะฮะคืออยากบูรณะแต่ไม่ศึกษาก่อนนะฮะซึ่งอันเนี้ยอันตรายมากณตรงนี้นี่เองเนี่ยด้วยความที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนนะฮะในเรื่องของการบูรณะวัดเนี่ยฮะผมเห็นหลายวัดในเชียงใหม่เหมือนขาดความรู้หรือท่านอยากจะทำโดยพระการไม่รู้นะฮะสั่งช่างทาสีทับเนี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าวคลึกโครมและควรน่าจะเป็นเอาตัวอย่างคือวัดพระธาตุลำปางหลวงจำได้ไหมฮะที่เอาช่างนะฮะเป็นช่างและเป็นช่างของกรมศิลป์เลยมาทำแต่เป็นช่างมือใหม่ไม่รู้มันทาสีทับเลยพังไปเลยฮะประตูหน้าของวัดพระธาตุลำปางหลวงต่อให้เขียนใหม่การเขียนใหม่กับเขียนเก่าไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวแยกก่อนนะพระคุณเจ้านะฮะของเก่าคือความเก่าเขามาดูเนี่ยคือความลวดลายความเก่าความสวยงามนะฮะไอ้เขียนใหม่ท่านไปเขียนคือท่านไปซื้อไม้สักเก่าๆมาอันนึงเนี่ยแล้วให้ช่างมันเขียนเหมือนเนี่ยได้ไอ้เนี่ยเขาเรียกเขียนใหม่อารมณ์นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอารมณ์อายุนะฮะความรู้สึกต่างกันเยอะนะฮะท่านต้องดูตรงนี้หน่อยนะฮะพลาดแล้วก็คือพลาดไปแต่อย่าพลาดซ้ำตอนนี้หมายถึงว่าหลายๆวัดนะฮะพยายามอยากจะบูรณะเอาไว้เป็นตัวอย่างนะฮะวัดที่เชียงใหม่นี่แหละนะฮะเพียงแต่ว่าไม่ตำหนิหรอกเพราะท่านบอกว่าท่านไม่รู้คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องศึกษาฮะนะฮะเพราะว่าถ้าท่านรู้แต่ท่านบอกไม่รู้อันเนี้ยมีท่านเท่านั้นนะฮะที่จะรับรู้นะฮะผมถึงได้บอกว่าบูรณะใหม่ได้เขียนซ้ำเขียนลงสีทับได้แต่ท่านต้องไปดูงานที่ไม่ว่าจะเป็นวัดเบญวัดบวรนะฮะวัดสุทัศน์นะฮะที่มีลายไทยเขาจะอย่างนี้ฮะประตูอุโบสถจะเป็นคู่ใช่ไหมเขาจะอย่างนี้ฮะข้างหนึ่งนะฮะท่านจะปิดอะคริลิกเลยฮะเป็นอะคริลิกใสป้องกันไม่ให้มันลอกออกไปแต่ใครไปนักศึกษาที่เรียนโบราณคดีใครไปใครมาเขาก็จะเห็นลวดลายเก่าสีเก่าที่เขาเขียนเอาไว้ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นการบูรณะใหม่เขียนใหม่โดยช่างสิบหมู่ก็ว่าไปนะฮะก็เป็นสีใหม่แต่เขาจะมีของเก่าให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการศึกษาเขาเรียกการศึกษาในระบบนะไม่ใช่ประวัติศาสตร์นอกตำราไม่ใช่อันนี้คือมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ควรจะกำหนดเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องบอกฮะว่าบางอย่างนะฮะต้องมีไว้ให้ศึกษาฮะคุณผู้ฟังนะอันนี้ไปบอกวัดข้างๆของบ้านคุณก็ได้ฮะที่เป็นเก่าๆถ้าท่านจะบูรณะอันเนี้ยคุณรีบเตือนเลยเพราะว่าการบูรณะวัดเก่าอายุเกิน100 ปีโดยพลการผิดกฎหมายนะฮะมันจะไปเหมือนกับวัดอรุณราชวรารามเห็นไหมที่ตีแล้วทุบออกเป็นเรื่องนะและผิดกฎหมายด้วยผู้รับเหมาเจ้าอาวาสถึงกับจ่อยเลยฮะมันเป็นอะไรมันเป็นข้อที่กำหนดอยู่แล้วตามกฎหมายของชาติแล้วเพราะเขาถือว่าเป็นสมบัติของชาติแล้วอายุ100 ปีขึ้นไปเนี่ยฮะนี่เขาเรียกกูเขาเรียกหรือว่าเจดีย์ที่ใส่กระดูกฮะบนวัดฝายหินเนี่ยมีประมาณ4จุดด้วยกันที่มีอายุ100 ปีกว่าแล้วนะผมยังไม่ได้บอกอาจารย์ให้ไปขึ้นทะเบียนเพราะว่ามันยังเป็นรูปร่างลักษณะโบราณอยู่นะฮะก็ยังคงความเป็นศิลปะรุ่นเก่าฮะนี่ฮะสามารถดูได้ข้างบนนั่นแหละข้างบนนี้มีถึงเป็นนางสาวถิ่นไทยงามด้วยนะฮะต้องบอกก่อนเลยฮะเป็นวัดฝายหินไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะเพียงแต่ไม่ค่อยโปรโมทเท่านั้นแหละเอาล่ะมาเดี๋ยววันนี้น้องคนไหนมีเรื่องราวสงสัยนะฮะส่งมานะจ๊ะสวัสดีหนุ่มฟินแลนด์นะฮะนะจ๊ะสวัสดีครับเอกนะฮะใช่ไหมโปแลนด์หนุ่มโปแลนด์นะฮะหญิงนะฮะหลิงสวัสดีครับพี่เรียวอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่เชียงใหม่จ้ะ
นะฮะอยู่ในห้องเลยฮะ อยู่ในห้องส่วนตัวพร้อมนอนฮะพร้อมนอน นะฮะโอ้โหเหงาจนชินสวัสดีค่ะพี่เลี้ยวสวัสดีค่ะนะฮะคุณสิริลักษณ์สวัสดีค่ะจริงครับพี่เลี้ยวครับผมนะฮะหลายเรื่องตอนเนี้ยสัพเพเถระตอนเนี้ยหาเงินยังลำบากเลยนะฮะเอามาหมดยังเนี่ยหมดแล้วจริงๆก็จะออกโรงทานอีกนะแต่ว่าผมยังไม่มีเวลาอย่าลืมนะพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ อะไรเหรอพี่เรียกวันสุดท้ายยังมันต้องอีก2 วันเป็นความหวังของคนไทยทั้งชาตินะฮะผมก็ยังไม่ได้ซื้อหลังจากที่งวดที่แล้วถูกเข้าไป นะจ๊ะงวดนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรนะเดี๋ยวจะมีคำถามที่น้องถามมาว่าแมวผมออกลูกแล้วเขาบอกให้เก็บรกเอาไว้ใครมีรกแมวบ้างนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ว่ารกแมวเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆว่าจะเก็บกันได้นะฮะไม่ใช่แมวข้างถนนแม่งออกลูกมาให้กูไปรอดักเก็บรกไม่ใช่ฮะนะฮะชีวิตพังพอดีเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าแมวประเภทไหนที่เขาเก็บรกกันนะฮะมี2 ชนิดนะจ๊ะแล้วก็มาอีกอันนึงเนี่ยน้องนิวบอกว่าตอนนี้หนูเป็นเพื่อนอันนี้เขาบอกว่าน้องของน้องนิวนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนผมในเฟซด้วยเสียชีวิตแล้วคราวนี้เหมือนกับจะเอาศพออกมาแล้วพ่อแม่คือเขาอยากรู้ว่าไอ้ที่ห้ามพ่อแม่นะในงานศพลูกนะมันมีอะไรบ้างเขาจำไม่ได้เดี๋ยวผมบอกให้โอ้น้องพี่เรียวขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะนะครับไม่ทราบจริงๆนะส่งข้อความมานิดนึงได้ไหมฮะว่าจะเอาไปวัดไหนแล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสพี่เราจะแวะไปนะฮะคือถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะไปให้ในงานแต่ละงานเพราะว่าคือผมก็จะถือว่าน้องๆทุกคนที่ฟังรายการเราคือครอบครัวแหละนะฮะมีอะไรเราก็ไปให้ถ้ามีโอกาสประมาณนี้นะฮะอีกคนหนึ่งก็ถามมาในเรื่องของคนตายในบ้านข้างๆนะฮะแล้วจะทำยังไงเพราะว่าเขากลัวเดี๋ยวจะบอกให้เช่นกันอีกอันนี้ชื่อบอสไม่อยากตอบเลย คนชื่อบอสไม่อยากตอบเลย พูดเล่นนะฮะหยอกอันนี้เขาถามว่าตอนกลางวันมันมีผีบ้างไหมพี่เลียวเพราะว่าเขาเจอเรื่องแปลกๆแล้วเดี๋ยวเจอเรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะมาอ่านให้ฟังออกไซด์ถามมาว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยพระนอนบ้านได้ไหม เดี๋ยวว่ากันมีไว้พระนอนบ้านเนาะคุณช่อแก้วบอกว่าพี่เลียวหนูเจอวัยรุ่นขี่รถปาดหน้าก็เลยจะถามใช่ไหมว่าคือมันพอปาดหน้ารถแล้วหันมาด่าด้วยเดี๋ยวจัดให้คือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเฮียนทั้งชีวิตคนทั้งในเรื่องจิตวิญญาณผมบอกก่อนว่าความคิดเห็นที่พี่เลียวให้มันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะแล้วก็หลายคนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้มันไม่ผิดนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยน้องที่ถามคือเขามีปัญหาจริงๆเขาจึงถามมาแล้วเราตอบเนี่ยเราก็แค่คืออีก1 ช่องทางที่ให้น้องไปตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยพี่เขาก็ให้คำตอบมาแบบนี้แต่ว่าน้องก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อก็ยังไปถามเพื่อนก็ได้หรือคนสนิทน้องๆก็ได้แต่ของพี่แค่1 ไอเดียแค่นั้นเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่ามันเป็นการระดมความคิดบางคนผมเจอน้องคนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วน้องเป็นคนที่ชอบคิดคนเดียวฮะคุณผู้ฟังเป็นใช่ไหมผมบอกแล้วว่าอยู่กับตัวตามคำพังเพยเขาบอกอยู่กับตัวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดนะฮะเพราะฉะนั้นพูดดีเป็นสีแก่ปากไงอยู่กับมิตรคืออยู่กับเพื่อนเนี่ยนะฮะคุณต้องระมัดระวังคำพูดนะฮะคือพูดให้กำลังใจเพื่อนได้เวลาเพื่อนทุกข์นะฮะคุณพูดส่งเสริมเพื่อนได้นะฮะหรือว่าคุยเล่นกันได้แต่อย่าไปพูดบั่นทอนหรือว่าเสียดสีนะในสิ่งที่เขาไม่ชอบ
อันนั้นมันจะเกิดเรื่องนะฮะแต่ถ้าอยู่กับตัวเองนะฮะเขาบอกว่าทำไมต้องระวังความคิดเพราะอะไรที่เราคิดออกไปมันจะบอกว่าใช่ไม่ใช่คือมันตอบของในตัวของมันเองอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดเขาถึงได้บอกว่าอยู่กับตัวให้ระวังความคิดแล้วตรงนี้นี่เองที่น้องเขาเอามาปรึกษาผมก็เลยบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นในความคิดของพี่เดียวคิดว่าแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นความคิดของผมจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับน้องดังนั้นเดอะเฮียนเนี่ยหรือว่ารายการวิทยุอื่นๆผมไม่ต้องการเอามาเดอะเฮียนมาเป็นบรรทัดฐานรายการวิทยุตรงไหนก็ที่ก็เปิดโอกาสให้ส่งคำถามหรือว่าใครมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยฮะส่งมาได้ก็สามารถพูดคุยได้เขาเรียกแชร์ไอเดียกันนั่นแหละน้องนะฮะผมอยากได้แบบนี้มากกว่ามันเป็นอะไรที่เราช่วยกันแก้ปัญหาถูกไหมไม่มีคำว่าสั่งการไม่มีคำว่าต้องให้ทำแต่ว่าใช้คำว่าเป็นการแชร์แล้วก็ถ้าชอบก็เอาไปใช้นะฮะถ้าไม่ชอบก็ลองเปลี่ยนแปลงดัดแปลงกันนี่คือไอเดียฮะนะเอาละมาถึงอีกอันหนึ่งนะใช้ครับสวัสดีครับพี่เลียวไม่มาฟังนี้นานเลยช่วงก่อนนอนเร็วไปหน่อยครับคิดถึงนะฮ่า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 ขอบพระคุณมากจ้ะน้องนะฮะต่อมาคุณอันนี้อ่านว่าน้องจันนะฮะใช่ไหมนะสวัสดีค่ะกำลังฟังอยู่ค่ะขอบพระคุณครับนะฮะน่ารักมาก นะฮะคือบางคนผมก็ไม่ได้เห็นหน้านะแต่ว่าขอบพระคุณมากๆฮะที่เอ็นดูเดอะเฮียนนะฮะอีโก้เข้ามาแล้วมันหายไปแล้วนะฮะโอ้รายการมันฟังกันเยอะนะฟังเป็น100นะของผมฟังเป็น10เพราะเรียวไม่แคร์ประมาณว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าของเราคนคุณภาพนะครับของผมไม่ได้อินเตอร์ที่ต้องเอาละให้น้องๆมาเปิดเล่าเรื่องผีแต่เดี๋ยวก่อนในโอกาสต่อไปอาจจะต้องเปิดให้น้องแต่ละคนแชร์ไอเดียเรื่องผีนะฮะก็เก็บไว้ก่อนเพราะหลายคนมีประสบการณ์พอสมควรนะฮะน้องพัฒนากรสวัสดีครับพี่เลียวถ้ามีโอกาสฝากเรียนแจ้งข่าวท่านพระอาจารย์ภัสกรว่าโยมพี่จิ๋วลูกคุณยายหมูถึงแก่กรรมแล้วครับประสบอุบัติเหตุครับแต่วันนี้ผมสงสารลุงจับใจเลยครับเพราะว่าทางครอบครัวมีปากเสียงกันกับทางคู่กรณีใช่ไหมเดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งโดยที่เป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ตรงกันเท่านั้นเองครับขอให้พี่เดียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงเสมอครับเดี๋ยวนะโยมพี่จิ๋วลูกคุณยายหมูพี่เดียวกำลังนึกอยู่นะฮะคือพระอาจารย์ภัสกรเป็นพระพี่ชายพี่เดียวนะฮะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายๆคนนะอาจเคยได้ยินชื่อของท่านเพราะท่านก็คือพระนักเทศ1 ใน 10ของประเทศไทยก็เรียกว่าเป็นนักเทศเกรดต้นๆของประเทศแล้วก็ท่านพรรษาเนี่ยท่านไปจำพรรษาที่กรุงเทพนะฮะท่านจึงไม่อยู่ที่เชียงใหม่ก็เลยไม่ได้เจอท่านอันนี้เดี๋ยวต้องบอกน้องไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะแจ้งเดี๋ยวจะก๊อปปี้ตรงเนี้ยส่งไปให้ท่านนิดนึงนะเพราะบางทีมันจะมีวาระของการเดินทางนะในเรื่องของพรรษานะฮะสวัสดีจ้าพระเด่นแวะมาทักทายนอนแล้วนะครับทุเรศ มันมาแวบเดียวแล้วมันก็ไป น้องฮะโอ้แต่ละคนเหมือนมันรักผมอะ มันมาแวบๆมาแบบเป็นวิญญาณอะแล้วกลับไปนอน คุณมุตินะฮะดีเจ้าสวัสดีครับนะฮะแหมมันมาเร็วเคมเร็วมาทักแล้วก็กลับพวกนี้ แต่ละคน เอามาเข้าสู่เรื่องราวต่อไปดีกว่ามาเข้าสู่เรื่องราวหลอนก่อนคุณผู้ฟังแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคำถามที่น้องถามกันเข้ามานี่คือเดอะเฮียนทาง FM 104.50 MHz ครับคุณผู้ฟังครับเชียงใหม่จ้าเดอะเฮียน
ายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี และตุ๊กแต๋วที่แฝงตัวมาหากินในพระศาสนา ผู้ปกครองหรือพระผู้ใหญ่ควรพิจารณาในการรับฟัง The เฮียน เข้าสู่ในช่วงของเดอะเฮียนกับเฮียนสยอง2เรื่องในค่ำคืนนี้นะฮะก็แน่นอนที่สุดเป็นปกตินะจ๊ะมีผู้สนับสนุนก็สนับสนุนช่วงเวลาแบบนี้โดยนาอีเซรั่มแชมพูนะฮะนี่เลยแชมพูที่ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมจ้านะฮะเขาให้มาแจกไม่มีเงินหรือว่าไม่มีค่าตอบแทนให้กับพี่เลียวนะต้องบอกก่อนว่ารายการแบบนี้เป็นรายการสดนะฮะแล้วก็เป็นรายการเพื่อการทำบุญโดยเฉพาะเราไม่มีเงินเดือนให้กันและกันนะฮะผมไม่ได้คือเนี่ยเดอะเฮียนเนี่ย10กว่าปี13 ปีไม่มีเงินเดือนนะจ๊ะนะฮะบางคนเข้าใจผิดโอ้โหพี่เลียวแม่งจัดรายการนึกไม่นะฮะถามพระอาจารย์ได้ฮะทั้งหมดเนี่ยบุญล้วนๆนะครับมาเข้าสู่เรื่องราวตรงนี้กันดีกว่าคุณผู้ฟังครับสิ่งที่คุณผู้ฟังกำลังจะได้ยินได้ฟังเรื่องราวจากผมต่อไปนี้นั้นอย่าเชื่อนะฮะให้ฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังเรื่องราวประเภทนี้ฮะข้อสำคัญเนี่ยอยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นนิยายนะฮะเพราะว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องที่คุณแป้งนะน้องแป้งเนี่ยส่งเรื่องนี้มาให้และเป็นเรื่องราวที่บอกว่าเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการจอดรถที่ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางและเรื่องราวตรงนี้ที่น้องแป้งส่งมาให้พี่เดียวเป็นผู้ถ่ายทอดนั้นเธอเล่าว่าแป้งบอกงี้ฮะว่าวันนั้นเนี่ยพี่เลียวเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก็คือหนูมีนัดทำรายงานกับเพื่อนหลังเลิกเรียนฮะคุณผู้ฟังนะฮะก็เลยต้องไปค้างบ้านเพื่อนค่ะแต่หลังเลิกเรียนเนี่ยหนูต้องกลับบ้านไปช่วยที่บ้านนั้นทำอะไรให้เสร็จก่อนกว่าจะได้ออกเดินทางไปบ้านเพื่อนก็2 ทุ่มกว่าแล้วซึ่งต่างจังหวัดนะแน่นอนนะพี่เลียวแค่เพียง2 ทุ่มคือ20 นาฬิกามันก็เงียบมากยิ่งหนูไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วยนะฮะอยู่ต่างอำเภอแล้วบ้านเพื่อนหนูเป็นหมู่บ้านที่อยู่นอกอำเภอมาอีกคือเงียบมากเงียบกริบแถมทางนั้นมืดสนิทอีกด้วยค่ะแป้งบอกว่าหนูขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปพอใกล้จะถึงหน้าหมู่บ้านของเพื่อนเนี่ยก็ดันกลัวเพราะมันไม่มีไฟข้างทางเลยพี่แป้งบอกว่าหนูก็เลยตัดสินใจจอดรถก่อนแล้วก็โทรให้เพื่อนนั้นออกมารับที่หน้าหมู่บ้านนะฮะเพื่อนก็เลยออกมารับแล้วก็พาเข้าบ้านตามปกติไม่มีอะไรค่ะปรากฏว่าพอทำงานเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็มานั่งคุยกันที่ครัวฮะโดยหนูนั่งหันหลังไปให้กับหน้าต่างแล้วหันหน้าเข้ามาคุยกับเพื่อนซึ่งนั่นก็แปลว่าเพื่อนหนูจะมองเห็นข้างนอกฮะในระหว่างที่คุยสายตาของเพื่อนหนูนั้นแป้งบอกเลยฮะว่ามันน่ะมองนะฮะมันมองหนูก็จริงนะแต่สายตามันน่ะเหมือนกับมองเลยหนูไปคือมองผ่านไปข้างหลังหนูตลอดเวลาเหมือนมันมองอะไรอยู่คือเพื่อนหนูคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์นะพี่เลียวเพราะปู่ของมันเนี่ยเป็นหมอธรรมของหมู่บ้านหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เข้านอนนะฮะแล้วก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนคุณผู้ฟังเข้าใจคำว่าหมอธรรมไหมฮะคือภาคอีสานเนี่ยเวลาก็คล้ายๆกับคนทรงหมอผีหรือผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยนะฮะเขาเรียกหมอธรรมเพราะฉะนั้นอย่างถ้าอีสานเนี่ยถ้าเขาเจอพวกผีแม่ไม้นะฮะหรือว่าผีโป่งผีปอบเขาจะเชิญหมอธรรมเนี่ยมาสวดแล้วก็มาจับนี่คือทางภาคอีสานเขาจะเรียกหมอธรรมนะฮะพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องแป้งบอกว่าพอหนูถึงโรงเรียนเพื่อนมันก็บอกหนูว่าเฮ้ยเมื่อคืนน่ะมีผู้ชายตามแกนะสภาพหัวต้องบอกเลยว่าเฮ้ยหัวมันบุบไปครึ่งนึงจนเห็นแบบเนื้อสมองหน้านี้เละมีแต่เลือดเขายืนจ้องเขาบอกว่าเขายืนจ้องแป้งอยู่จากข้างนอกบ้านตอนที่นั่งคุยกันแป้งบอกว่าพี่เลียวหนูได้ฟังแบบนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยวันนั้นไม่มีสมาธิเรียนเลยค่ะพอตกเย็นก็ต้องกลับไปที่บ้านเพื่อนคนนั้นอีกก็เลยรีบไปตั้งแต่ยังไม่ค่ำ
แต่พอขากลับบ้านเนี่ยปรากฏว่าฟ้ามันมืดแล้วอะเวลาตอนนั้นประมาณ1 ทุ่มค่ะหนูก็เลยรีบขี่รถตามปกติด้วยความเร็วประมาณ40นะฮะดีมากน้องอย่าไปขับ70กว่านะฮะอย่าไปชนเฟอร์รารี่นะฮะความเร็วประมาณ40นะฮะแล้วอยู่ๆก็เหมือนกับมีบางอย่างฮะน้องเขาบอกแป้งบอกมันเหมือนกับมีบางอย่างมาบิดคันเร่งอยู่ๆมาบิดคันเร่งรถหนูกล้วยทอดเลยฮะทั้งที่หนูไม่ได้บิดเองนะพี่เลียวแต่เข็มไมค์มันพุ่งไปเกือบ70ตอนนั้นคืองงมากได้สติอีกทีคือเห็นแมวดำวิ่งตัดหน้ารถหนูก็กรี๊ดสุดเสียงเลยนะฮะแล้วน้องเขาก็บอกว่าแล้วก็เบรกเต็มแรงทำให้รถนั้นนะฮะมันตวัดแล้วก็ล้มตัวของแป้งเขาบอกว่าตัวหนูกระเด็นนะฮะแล้วก็ขูดไปกับถนนเจ็บหนักเลยพี่อุบัติเหตุครั้งนั้นน่ะทำให้หนูนั้นไปไหนไม่ได้ราว2 อาทิตย์ฮะพอเริ่มหายฮะพอแผลเริ่มหายแม่ก็เลยพาไปหาพระนะฮะพระท่านก็เลยบอกว่าเขาตามมานะฮะหมายถึงใครสักคนหนึ่งนะฮะเขาตามมาเพราะไปจอดทับที่ตายเขาอยากคุยด้วยแต่พระท่านไม่รับทำพิธีกรรมให้มันผิดกฎของสงฆ์หนูก็เลยไปหาหมอธรรมอีกที่หนึ่งหมอธรรมท่านก็เลยบอกว่าต้องเบิกเนตรเพื่อให้สื่อสารกับเขาไม่งั้นเขาเอาตายแน่แต่ก็ต้องแลกด้วยการเห็นวิญญาณไปตลอดชีวิตนะแป้งเลยบอกว่าณจุดนั้นน่ะหนูเลือกอะไรไม่ได้เลยตัดสินใจเอาชีวิตไว้ก่อนนะฮะก็คิดว่าเอาชีวิตไว้ก่อนก็แล้วกันวะก็ทำพิธีจนเสร็จแหละพอกลับมาถึงบ้านคืนนั้นฮะน้องเขาเลยบอกว่าคือเขามาหาเลยเขามาหาแล้วสภาพแบบที่เพื่อนเคยบอกเลยฮะไว้เป๊ะเลยฮะเขาบอกว่าให้ไปบอกคนที่บ้านของเขาบ้านอยู่ตรงนี้บอกว่าอย่าขายรถของเขารถคันนั้นนะฮะเขาห่วงมากพออีกวันหนึ่งหนูก็เลยรีบไปจัดการให้เรียบร้อยฮะแล้วจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลยค่ะนั่นก็คือเรื่องราวที่น้องแป้งเจอนะฮะนะครับคือมันมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะที่ในเรื่องนี้ที่เอามาเล่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความต้องการเขาเรียกเหมือนกับเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ของใครมีคนตายหรือเปล่าแต่พอไปจอดทับที่ปุ๊บเนี่ยมันมาทันทีฮะมันก็เลยเป็นเรื่องราวไงนะคุณผู้ฟังอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะว่ามันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะแล้วส่วนภาคอีสานอันนั้นคืออีสานแต่ถ้าเชียงใหม่หรือว่าภาคเหนือเนี่ยอันเนี้ยนึกไม่ออกว่าต้องไปหาใครถ้าจะมาหาพี่เลียวคงไม่รับฮะผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้ผมไม่ใช่หมอผีนะครับผมเป็นแค่ผู้ถ่ายทอดนะฮะในเรื่องราวนะตรงนั้นประสบการณ์ที่น้องๆนั้นไปเจอมาผมได้แค่นั้นนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนนะจ๊ะเป็นอันเก็ตขอบคุณมากจ้ะน้องแป้งนะฮะต่อมาน้องขวัญสวัสดีจ้าพี่เลียวสวัสดีค่ะนะฮะคุณมิตรชัยสวัสดีครับเพิ่งตื่นครับรายงานตัวครับโอ้โหเหมือนกับรายการนึกในใจรายการกูไปทำบาปเนี่ยน้องเขาหลับอยู่หลายคนเนี่ยต้องไปปลุกให้เขาตื่นนะคุณสมชายสวัสดีครับชมและฟังอยู่ครับขอบพระคุณนะฮะนะครับมีใครเข้ามาทักทายได้ Facebook นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรียวเดอะเฮียนแล้วก็พุทธิสิทธิ์รัตนสมบูรณ์รวมไปถึงใน YouTube ครับของวัดฝายหินเชียงใหม่นะฮะผมก็สามารถตอบเนี่ยผมก็ส่งมาแล้วทักทายจ้านะฮะยังเงียบๆอยู่นะจ๊ะไม่เป็นไรเรียวไม่แคร์ นะผมแคร์คนที่มีเนี่ยนะฮะมาเข้าสู่เรื่องราวนะกันต่อในสิ่งที่น้องถามนะฮะหลายๆเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนนะผมพยายามที่เมื่อกี้หลุดผมพยายามนั่งนึกชื่อแมวอยู่มันมี2,000เนี่ยอันนึงจำได้แต่อีกอันนึงชื่อนินอะไรวะมุจลินหรือว่านินผมจำไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตนะนิดนึงเพราะว่าผมจำชื่อแมวตัวนี้ไม่ได้ฮะที่น้องเขาบอกฮะว่ามันจะต้องเก็บรกเอาไว้คือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารกแมวมันเป็นคำถามแรกที่ผมจะเอามาถามเลยที่ผมจะมาตอบเลยประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมกำลังหาตัวมันก่อน
อ่าเดี๋ยวนะ ตัวไหนหว่าเดี๋ยวก่อนนะผมขอเจอแล้วไม่คืออย่างนี้น้องเขาถามมาผมก็นึกไม่ออกว่าจะต้องมันชื่ออะไรไอ้ตัวนี้อะไรนินอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนินจำได้แล้วเอาล่ะมันชื่อนิลจักรเอามาเข้าสู่เรื่องราวก่อนเลยคุณผู้ฟังฮะน้องเขาถามมาคนแรกลอตเต้คือลอตเต้ถามผมมานะฮะในกรณีที่คือเรื่องของลกแมวเนี่ยหลายคนเนี่ยถือว่ามันคือของขลังนะของขลังที่เราควรจะเก็บนะฮะก็พอแมวออกลูกก็เที่ยวไปรอวะตัดสายสะดือเสร็จปุ๊บเก็บนะฮะแล้วเอามาบูชานะฮะพอถึงตรงเนี้ยนะฮะลอตเต้เขาบอกว่าพี่ครับพอดีแมวผมออกลูกแล้วเขาบอกว่าให้เก็บรกแมวไว้บูชาเพราะเขาถือว่าเป็นโชคลาภครับผมควรจะบูชายังไงครับอยากขอความรู้หน่อยอย่างนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนนะฮะแมวเนี่ยที่เขาเก็บกันเนี่ยในส่วนของรกมันต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะน้องๆคุณผู้ฟังฮะไม่ใช่แมวไหนก็ได้คือถ้าแมวไหนก็ได้เนี่ยคุณไปดักเถอะแมวแม่งท้องกันตลอดทั้งปี นะฮะไม่ได้มันจะมีอันที่หนึ่งเนี่ยวิเชียรมาศถ้าวิเชียรมาศเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์ไทยแท้ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเก็บรกของเฉพาะพันธุ์วิเชียรมาศเอาไว้เนี่ยมันมีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมเป็นในเรื่องของทรัพย์สินนะฮะยศถาบรรดาศักดิ์เขาเรียกเป็นแมวที่มีลักษณะเด่นมากดังนั้นเมื่อวิเชียรมาศเนี่ยออกลูกปุ๊บเนี่ยเขาถึงว่าให้เก็บรกมันไว้กับอันที่สองก็คือเมื่อกี้ที่ผมอะไรวะนิลจักรนิลจักรเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะฮะมันเป็นแมวดำนะฮะแต่ต้องบอกมันไม่ใช่ดำทั่วไปนะคุณดำในที่นี้เนี่ยคือเขาต้องดูที่ขนที่คอมันจะเป็นวงนะฮะแล้วก็มันเหมือนวงแบบพองๆหน่อยแล้วมันเหมือนเป็นจักรอันนี้เขาเรียกนินจักรคือถ้าสมมุติว่าเก็บเขาบอกว่าถ้าไอ้นินจักรเนี่ยมันออกลูกมาให้เก็บรกเอาไว้อันเนี้ยเงินทองไหลมาเทมานะฮะคือมีแต่โชคลาภชีวิตจะมีแต่โชคลาภนะฮะเขาจะมีแค่2 สายพันธุ์นะฮะจริงๆแมวไทยมันมีทั้งหมด32 สายพันธุ์อันนี้บอกไว้ก่อนแต่ว่าที่เขานิยมจะเก็บกันเนี่ยเพราะมันหายากแมวเนี่ยแน่นอนที่สุดแต่ถ้าประเภทที่เป็นรับราชการนะฮะมันจะมีอันหนึ่งเขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะรัตนกำพลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะอันเนี้ยเป็นแมวชื่อรัตนกำพลเป็นพันธุ์ของมันเป็นพันธุ์ของไทยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเก็บรกเนี่ยต้องดูว่าต้องเก็บแบบไหนไม่ใช่แมวข้างถนนทั่วไปไม่ใช่โอ้ไม่งั้นไอ้แต้มไอ้3 สีไอ้เจ้าไอ้ด่างพวกเนี้ยฮะออกลูกมากูเก็บไม่ใช่นะฮะเก็บไปก็แค่นั้นใช่ไหมสังเกตไหมบางคนเก็บรกแมวไว้ทำไมมันไม่มีโชควะทำไมกูมีแต่เรื่องราวทั้งชีวิตเก็บผิดฮะเก็บผิดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกฮะว่ากรณีตรงเนี้ยเครื่องรางอะไรก็ตามถ้าจะเล่นนะต้องศึกษาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นแมวนะฮะอย่างที่บอกวิเชียรมาศนะครับ1 อันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนิลจักรอีก1 อันนะอีก 1,000นะฮะถ้าเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ก็รัตนกำพลนะครับเป็นพันธุ์ของแมวฮะนิลจักรคือแมวดำนะฮะแล้วก็คอมันพองๆหน่อยแมวดำระหว่างแมวบันไอ้นิลจักรกับแมวดำบ้านเนี่ยคล้ายๆกันมากดูดีๆนะฮะไม่ใช่แมวเปอร์เซียนะฮะอันนั้นเป็นแบบแมวสึงตึงนั่งนิ่งๆนั่งโง่ๆคือเลี้ยงไว้ดีเพราะว่าคุณกลับมาเนี่ยอารมณ์จะดีเพราะดูหน้ามันก็ขำแล้วนะฮะผมเป็นคนที่ชอบหมาบูลด็อกหมาพันธุ์หน้าหักนะฮะแล้วแบบหน้ากวนตีนหน่อยเพราะแบบแต่ไม่ชอบเลี้ยงปักนะปักมันชอบเห่าน่ารำคาญนะฮะถ้าเป็นบูลด็อกเนี่ยถ้าเจอปุ๊บนะมันอารมณ์ดีแล้วผมจะชอบ
ผมชอบคนเลี้ยง พูดเล่น นะฮะจริงๆผมจะเป็นคนชอบอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านครับอย่างดอกไม้เนี่ยพี่เลยชอบดอกหน้าวัวนะฮะบางคนบอกว่าไอ้ดอกหน้าวัวเนี่ยมันใช้กับในงานศพผมว่าไม่ใช่อ่ะจะใช้ในงานศพมันได้หมดอ่ะคือที่เขานิยมใช้ดอกหน้าวัวในงานศพเพราะว่าดอกหน้าวัวนั้นมันมีความสดและความมันในตัวฮะเพราะฉะนั้นมันจึงอยู่ทนได้หลายวันการจัดงานศพเนี่ยมันจึงแบบบางทีมัน7 วันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนดอกไม้เขาจึงใช้ดอกหน้าวัวเพราะมันทนที่สุดอีกอันนึงคือดอกกระดาษนะฮะนั่นคือทนนะฮะจริงอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเอาละมาเดี๋ยวน้องถามมาว่าน้องพัทรกรบอกว่าอย่างนี้ฮะขออนุญาตรบกวนถามพี่เลียวครับในงานศพนั้นถ้ามีการทะเลาะกันต่อหน้าศพดวงวิญญาณเขาจะเป็นทุกข์ไหมครับตัวผมเป็นทุกข์นะฮะส่วนเพราะสงสารอยากให้งานบรรลุแล้วก็บรรลุงานลุงบรรลุไปได้ด้วยดีครับอันเนี้ยเดี๋ยวต้องบอกกันนะฮะว่าด้วยส่วนตัวผมนะฮะด้วยประสบการณ์ที่ของคนที่ตายแล้วฟื้นนะฮะคือในช่วงที่ผมตายเนี่ยมันจะเห็นตัวเองก็จริงนะฮะแต่เราก็เห็นคนอื่นนะที่เขาเรียกเป็นวิญญาณค้างตึงอะ วิญญาณค้างตึงที่อยู่ในโรงพยาบาลนะในห้องฉุกเฉินตรงนั้นนะฮะมันก็จะมีวิญญาณที่ค้างอยู่แต่ผมไม่ได้สนใจไงผมสนใจเฉพาะตัวผมกับร่างของผมที่กูอยากเข้าร่างแต่มันเข้าไม่ได้มันก็อยู่ข้างๆนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารับรู้คือคำพูดที่หมอพูดกันนะฮะแล้วก็ที่เขาเร่งช่วยนะฮะกับผู้ช่วยได้ยินนะรับรู้หมดเลยนะฮะแล้วถามว่าสนใจไหมไม่ได้สนใจฮะสนใจเฉพาะร่างตัวเองนั่นก็คือถ้าผมเอาไปเทียบกับงานศพของคุณลุงนะฮะน้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอาจจะมีกังวลบ้างนะแต่ไม่ใช่สาระสำคัญของวิญญาณคือต่อจากเนี้ยจะทำยังไงต่อไปอย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะฮะว่าหลวงปู่ดูเนี่ยท่านได้บอกไว้ว่าในช่วง7 วันแรกของการตายของคนนะฮะมันเป็นช่วง7 วันที่เขาอนุญาตอันนี้เรียกเบสิกของวิญญาณทุกวิญญาณทุกดวงเป็นเบสิกเลยว่าหลวงปู่ดูท่านบอกว่า7 วันแรกของการตายนั้นเขาจะปล่อยให้วิญญาณเนี่ยคือเขายังไม่รับกลับแต่ว่าให้ไปสั่งเสียก่อนให้มึงไปสแกนก่อนเลยสั่งเสียก่อนว่ายังหลงเหลืออะไรหรือว่าจะต้องทำอะไรเนี่ยกับใครได้ยังไงการสั่งเสียของวิญญาณนั้นนะฮะนั่นก็คือว่าไม่ใช่ไปปรากฏตัวการปรากฏตัวของวิญญาณ1 ดวงเนี่ยเสียกำลังบุญเยอะนะฮะนั่นคือปรากฏตัว1 ครั้งเขาต้องได้ผลตอบแทนกลับมานะฮะกับหลายๆคนที่ไปประสบพบเจอเรื่องผีเรื่องสางอะไรพวกนี้ฮะนั่นคือเขาต้องการให้คุณทำบุญอันนี้พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานเป็นผู้ที่บอกเลยนะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านพูดเลยฮะว่าเพราะความต้องการของดวงวิญญาณที่อยากให้คนนั้นช่วยเหลือเขาจึงต้องไปปรากฏให้เห็นนะฮะแต่นั่นก็คือเขาเสียกำลังเยอะมากนะแต่เขาก็ได้กำลังเขาเรียกว่าแต่การปรากฏตัวไปให้ถูกตัวก็คือไปคนที่มีความเมตตาสูงเนี่ยถ้าไปปรากฏตัวขอบุญตรงนั้นผลที่ได้กลับมาในการลงทุนในเรื่องของการเสียกำลังบุญเนี่ยมันเยอะนะฮะมันได้กลับมาเยอะเพราะว่าเขาก็ทำบุญให้ณตรงนี้นี่เองผมถึงได้บอกว่าเป็นจุดที่วิญญาณไม่ได้คิดอะไรมากประมาณว่าทะเลาะกันจริงในงานศพนะฮะแม้จะทะเลาะกันในเครือญาติทะเลาะกันวิญญาณไม่สามารถจะทำอะไรได้ฮะไม่สามารถจะเข้าไปเพื่อที่จะห้ามปรามหรือว่าเข้าไปพูดคุยได้แล้วก็เชื่อมั่นว่าคนที่ทะเลาะกันเนี่ยวิญญาณไม่สามารถที่จะเข้าไปเข้าฝันเขาได้เพราะจิตคนพวกนี้แข็งฮะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเป็นคนที่จิตกระด้างวิญญาณจะสามารถติดต่อสื่อสารได้ในหมู่เครือญาติด้วยกันนะฮะเขาที่หลวงปู่ดูบอกว่าภายใน7 วันเนี่ยเขาจะไม่รับกลับไปแต่จะให้ไปสั่งเสียก่อนนั่นเพราะว่า
เขาจะให้เรามีเวลาสแกนฮะสแกนหาญาติหรือว่าหาเจ้ากรรมนายเวรของเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่เนี่ยฮะคนไหนที่สามารถจะเข้าไปและสื่อสารให้รับรู้ว่าเราเนี่ยนะอยากให้ช่วยทำอะไรได้บ้างเพราะคุณทำไม่ได้แล้วมันไม่มีร่างที่จะทำถูกไหมฮะผมถึงได้บอกว่าครูบาอาจารย์ก็บอกเสมอว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุดเพราะคุณยังมีเวลาทำบุญจับเงินนะฮะถวายพระใส่บาตรทำนู่นทำนี่นะฮะปฏิสังขรณ์ได้หมดนั่นน่ะคุณยังมีเขาเรียกกายหยาบอย่างเราที่ทำบุญได้แต่ถ้าตายปุ๊บมันเป็นอากาศฮะมันแค่พลังงานตัวเราคือพลังงานแค่นั้นคุณจับอะไรไม่ได้ฮะดวงจิตคือพลังงานนะฮะดังนั้นเนี่ยเมื่อมันทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องไปหาคนที่สามารถทำได้ท่านจึงบอกว่าสแกนเอาเพราะฉะนั้นใครที่คุณมีความเขาเรียกมีภาวะเขาเรียกมีภาระผูกพันซึ่งกันและกันในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างอาจจะเป็นหลานอาจจะเป็นใครสักคนเพื่อนของหลานซึ่งคุณคุ้นเคยแต่ว่ามีจิตใจที่ดีนะฮะอันนั้นน่ะไปหาเขาได้หาได้ตอนไหนฮะหาได้ในฝันฮะทำไมต้องในฝันก็เพราะว่าคนเราเนี่ยไม่สามารถบังคับจิตตัวเองได้ในความฝันนะฮะแต่ตอนที่ฝันเนี่ยนะฮะเขาเรียกมันเป็นกายละเอียดของคนที่เรานอนหลับเนี่ยเจ้าของร่างมันฝันเนี่ยเพราะว่าไอ้ช่วงนั้นเองเนี่ยคุณไม่สามารถกำหนดตัวเราได้แล้วแต่มันจะฝันไปเรื่อยเปื่อยฮะคุณสามารถเข้าไปแทรกในฝันได้วิญญาณเขาจะแทรกเข้ามาในฝันแล้วก็สั่งเสียตรงนั้นมันเหมือนกับคุณได้เข้าไปในมิติเขาได้แล้วคือไปอยู่ในมิติเดียวกันกับวิญญาณแล้วพอสื่อสารกันเสร็จปุ๊บวิญญาณบอกช่วยทำบุญให้หน่อยนะแล้วก็ช่วยไปบอกลูกฉันหน่อยว่านี่นะฮะช่วยทำอันนี้ให้หน่อยนี่จบสั่งเสียเสร็จไปหลายครั้งหลายคราฮะที่คุณจะเจอกับคำว่าครอบครัวของผู้ตายไม่มีใครพบเคยเจอไม่เคยฝันแต่ทำไมไปเจอกับเพื่อนของลูกเฮ้ยมันฝันอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนลูกก็มาบอกหรือว่าเพื่อนใครสักคนคือไม่ใช่คนในครอบครัวเลยนั่นเป็นเพราะว่าคนในครอบครัวนั้นมีจิตอันเป็นกระด้างฮะแล้ววิญญาณไม่สามารถเข้าไปสื่อสารตรงนั้นได้นะครับดังนั้นเขาจึงต้องหาคนไหนก็ตามที่มีจิตใจที่อ่อนโยนมีจิตที่ละเอียดและพอที่จะสื่อสารกับเขาได้เขาจะไปสื่อสารแบบนั้นการปรากฏตัวหรือว่าสื่อสารให้กับคนในครอบครัวได้รับรู้นั้นแม้จะในฝันไม่สามารถผ่านได้แต่มันมีอายตนะอื่นๆที่สามารถรับรู้ได้ฮะทำให้คนในบ้านรับรู้ได้อย่างเช่นนะฮะกลิ่นแน่นอนที่สุดฮะมาในลักษณะกลิ่นจำได้ไหมที่ผมเคยบอกเฮ้ยกลิ่นดอกไม้เฮ้ยทำไมกลิ่นมันเหม็นหืนกลิ่นดอกไม้ที่คนตายเคยชอบเห็นไหมมาถึงในรูปของเสียงในรูปแบบอื่นๆฮะในเสียงแบบได้ยินเสียงแว่วๆเฮ้ยเหมือนมีคนเรียกเคยมีไหมฮะประสบการณ์แบบนี้ผมเชื่อมั่นว่ามีทุกคนเพราะทุกคนเนี่ยผมจะบอกว่าคนทุกคนสามารถสื่อสารกับดวงจิตและวิญญาณได้แต่เพียงแค่คุณไม่รู้จากการฝึกฝนแล้วก็ไม่รู้จากเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าจากการดึงพลังตรงนั้นมาใช้เพราะฉะนั้นในร่างกายคนเรามีพลังงานไฟฟ้าด้วยมีพลังงานแม่เหล็กด้วยฮะมีพลังงานความร้อนมีพลังงานหลายๆอย่างที่อยู่ในร่างกายแต่คุณไม่สามารถดึงมาใช้ได้เลยแต่ครูบาอาจารย์ถึงได้ฝึกสมาธิฮะแล้วใช้พลังทั้งหมดเนี่ยดึงเข้าไปในตัวเองทั้งนั้นเขาเรียกพลังงานให้มันวนอยู่ในร่างกายฟอกธาตุขันธ์นั่นแหละเขาเรียกว่าการพิจารณาจิตพิจารณาร่างของเราจึงเรียกว่าสมาธินะครับพอถึงณจุดตรงนี้นะครับพอเขาสามารถสื่อสารนะฮะในรูปแบบต่างๆได้แล้วเนี่ยมันถึงจะรับรู้คนในครอบครัวคุณจะรับรู้ไม่ว่าจะเป็นตาอาจจะเห็นในรูปแบบเงาลางๆแวบๆเหมือนกับมีใครเดินผ่านมีฮะอยู่เรื่อยๆนะครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่รสคงจะเปลี่ยนไปในเรื่องของอากัปกิริยาอย่างที่ผมอยู่เนี่ยนะฮะในสถานที่ที่ผมอยู่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะเล่าให้ฟังน้องที่มาพักที่เนี่ยฮะโดนกันไปแล้วคู่หนึ่ง วันนี้ไม่เข้านะฮะมันเป็นเรื่องราว
ที่บางทีบอกยากนะใครที่มาอยู่ที่เนี่ยโดนหมดทุกคนฮะไม่โดนเป็นเรื่องแปลกผมนี่โดนอยู่ประจำฮะเพราะอะไรบางทีแบบนั่งทำงานอยู่ป๊อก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 มีเสียงเคาะประตูแล้วพอเปิดมาไม่มีคนแล้วผมจะเปิดอยู่บ่อยๆ มันเคาะบ่อยมากจนผมบอกพอแล้วกูจะทำงานตั้งแต่นั้นก็จะเงียบ ประมาณนั้นนะฮะเรื่องจริงถามละออได้ฮะโดนกันทุกคนนะฮะเก็ตแล้วนี่เรื่องของคนแรกนะฮะเรื่องของลอตเต้ก็เป็นเรื่องของแมวนะฮะเดี๋ยวผมสรุปให้ลอตเต้ก่อนลอตเต้ฮะรกแมวที่น้องเก็บเอาไว้บูชาทิ้งไปเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นเป็นราแล้วก็มันจะเน่าแล้วคราวนี้มันจะมีอะไรต่างๆนานามาพอสมควรฮะเพราะว่าแมวที่คุณควรจะเก็บมันต้องเป็นแมวสายพันธุ์นะฮะอย่างวิเชียรมาศนะฮะอันนี้บอกไว้เลยนะแล้วก็นีลจักรนะครับ2,000เนี้ยถ้าคุณหาได้เป็นรกแมวเนี่ยเก็บเอาไว้เขาเรียกว่าเป็นแมวมงคลนะแต่แมวอย่างอื่นไม่ใช่แมวข้างถนนไม่ใช่นะโอ้แต่เขาเรียกมันหาง่ายเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นทำไมถึงบางคนบอกเนี่ยมีแมวออกลูกมาแต่ละครั้งก็เก็บเอาไว้ไม่เห็นรวยสักทีก็แน่นอนมันเป็นแมวพันทางนะฮะมันไม่ใช่แมวพันธุ์ไทยฮะนะจ๊ะนะครับส่วนจิ้งจก2 หางดูดีๆนะฝั่งเมียนมาเยอะมากนะฮะเป็นหางที่งอกออกมาแบบมีศิลปะ ไม่ใช่หางธรรมชาตินะฮะจิ้งจก2 หางนี่หายากมากนะแต่คุณรู้ไหมว่าของขลังเขาเรียกของขลังของบูชาเนี่ยที่เขาหากันแล้วมันหายากมากนานฮะ10 ปีปรากฏสัก1 ครั้งแล้วเป็นปรากฏในหมู่เล็กๆนะฮะช้างน้ำเคยได้ยินไหมคำว่าช้างน้ำนะครับช้างน้ำนั้นมันไม่ใช่ตัวใหญ่นะฮะถ้าใครเขาด่าคนอีช้างน้ำเนี่ยไม่ต้องไปโกรธช้างน้ำไม่ใช่ช้างตัวใหญ่ฮะช้างน้ำเป็นตัวเท่าฝ่ามือนี่เรื่องจริงนะฮะผมเคยได้เห็นซากช้างน้ำครั้งเดียวนะฮะที่ตากที่ปากยอเขาไปล่าสัตว์แล้วเขาไปเจอนะฮะมันตายอยู่ริมบ่อน้ำแล้วก็เก็บเอาไว้ตัวเล็กมากฮะเป็นซากเท่าฝ่ามือเองแต่แปลกมากช้างน้ำเนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นสัตว์หายากเขาเรียกเป็นสัตว์ในส่วนของขลังที่คนเนี่ยชอบเล่นกันแม้มันจะตัวเล็กแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ช้างน้ำปรากฏช้างโขงเขาเรียกรีบเพ่นเลยมันเหมือนกับมันกลัวอะไรไม่รู้นะฮะเหมือนกับช้างน้ำนี่คือพญาเหมือนกับเป็นพญาช้างมันเป็นช้างพิเศษอ่ะใครที่มีไว้ครอบครองนั้นนะฮะก็เรียกว่ามันจะมีอะไรหลายอย่างอุดมไปด้วยพวกทรัพย์อ่ะนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะปากยอคนนั้นที่เขาเก็บเอาไว้เนี่ยเขาขายต่อไปยังแต่ถ้าเขาขายเนี่ยขายได้เป็น10 ล้านเนี่ยเพราะมันหายากจริงฮะผมเท่าที่เห็นเนี่ยและปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์มี2 ครั้งคุณลองเซิร์ชดูคำว่าช้างน้ำมันก็จะมีข่าวอยู่หายากครับนะฮะแล้วมันเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์มันไม่ค่อยมาปรากฏถ้าจะมาปรากฏแสดงว่ามันเกิดช่องมิติขึ้นแล้วมันเคยมีคนเจอไงนะฮะรันสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีฮะน้องรันนะครับมาต่อมาในกรณีของเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปนะฮะน้องพัทรกรฮะผมใช้ความเป็นส่วนตัวนะฮะตอนที่ผมไปเปรียบเทียบตอนที่ผมตายนะฮะแล้วก็เอาตรงนั้นน่ะมาให้ไปเป็นเคสศึกษาว่าวิญญาณเมื่อออกจากร่างไปแล้วบางทีเขาจะไม่มาวุ่นวายกับการทะเลาะกันในหมู่เครือญาติคนกับคนให้เคลียร์กันเองนะฮะส่วนวิญญาณเป็นทุกข์ไหมไม่วิญญาณจะคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงต่อไปกับดวงจิตตรงนี้เพราะว่าถ้าบาปเยอะมันก็ลงอบายนะฮะเขาก็ต้องมานั่งพิจารณาก่อนว่าตอนที่ตายตอนที่เราตายนั้น
จิตเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ถ้าจิตเป็นสุขก็ไม่ต้องห่วงอะไรแต่ถ้าจิตไม่ทันได้ท่องอะไรเลยแล้วมันตายแบบไม่รู้ตัวคือตายไม่รู้ตัวเนี่ยยังไปวัดดวงกันได้ว่าจะขึ้นหรือลงแต่ไอ้ตายแบบทรมานเนี่ยยังไงก็ลงฮะตายแบบเศร้าโศกเสียใจยังไงก็ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยวิญญาณจะพยายามพิจารณาดวงจิตของตัวเองนะฮะในมโนของตรงนั้นผมจะบอกว่าคนที่ฆ่าตัวตายนะฮะคนที่เศร้าแล้วอยากฆ่าแล้วเขาฆ่าตัวตายไปอ่ะที่ครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าไปทำเลยโยมอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยโยมคิดผิดแล้วไม่ผิดคำพูดนะฮะคิดผิดฮะอันนี้บอกไว้เลยใครที่จะฆ่าตัวตายคุณไปบอกเพื่อนๆเลยนะฮะว่าคนที่คิดจะฆ่าตัวตายนั้นเป็นผู้ที่คิดผิดฮะเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าการตายในโลกใบนี้เขาเรียกว่าก่อนเวลาอันควรนั้นถือว่าเขาพ้นทุกข์จริงๆไม่ใช่เพราะพอตายปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บดวงจิตที่มันออกมาเขาเรียกดวงวิญญาณที่มันออกมาเสร็จปุ๊บมันถามว่ามันทุกข์ตามไหมมันทุกข์อยู่แล้วมันทุกข์ตอนที่ฆ่าตัวตายไปแล้วแล้วพอตายสมใจปุ๊บสิ่งหนึ่งที่มันจะทุกข์หนักคือบุญไม่ได้ทำนะฮะในเรื่องของความว่างของแห่งจิตไม่มีเพราะฉะนั้นบารมีที่จะต้องขึ้นข้างบนเนี่ยจึงไม่เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญคืออะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราอะไรจะเกิดขึ้นกับดวงวิญญาณเรานั้นต่อไปเพราะความดีไม่เคยทำนะฮะมัวแต่เศร้ามัวแต่ซึมเศร้ามัวแต่คิดนู่นคิดนี่ตายแล้วพ้นทุกข์มันไม่ใช่เพราะท้ายที่สุดแล้วความน่ากลัวจะเกิดขึ้นตรงนี้ฮะดวงจิตตอนแรกมันจะเคว้งก่อนเหมือนผมอะตอนที่ยืนอยู่แล้วอยากจะเข้าร่างตัวเองเนี่ยมันเคว้งมากเลยแบบท่านนึกแบบเร็วๆเลยนะแบบเฮ้ยแม่งแล้วกูจะไปยังไงต่อวะก็อย่างนี้แล้วคือดวงจิตมันพูดของมันเองนะหมายถึงว่ามันระลึกเหมือนตอนที่คุณมีชีวิตอยู่เลยเพียงแต่มันไม่มีร่างแค่นั้นเองแต่ทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้หมดเลยฮะนะฮะมันก็มานั่งคิดไงว่าขออภัยไม่ได้มานั่งคิดมันหมายถึงว่าณตรงนั้นดวงจิตมันก็พยายามคิดว่าแล้วมันจะยังไงต่อเราจะเดินทางไปยังไงแล้วหนทางข้างหน้ามันคืออะไรเพราะมันไม่ได้เป็นทางแล้วฮะมันจะกลายเป็นสิ่งที่เวิ้งว้างทั้งหมดแล้วมันก็จะมีคนมานำของเราไปเรื่อยๆหลายคนบอกว่าพี่1 นาทีทั่วโลกเนี่ยแม่งตายกันเยอะเลยแล้วจะมีใครมานำอย่างที่พี่เลียวบอกมีฮะจิตแต่ละดวงมันถูกแยกไปเรื่อยๆแยกไปเยอะมากคนนำก็เหมือนกันฮะเขาก็โดนแยกไปเยอะมากแล้วนำไปในทิศทางเดียวกันต่อให้ตายเป็นล้านต่อให้ตายเป็นพันก็มีคนนำฮะต้องมีคนนำนะฮะนำไปเสมอเพราะทุกอย่างนั้นมันมีเหตุของมันอยู่นะครับเขาเรียก1 ต่อ 1นะฮะ1 ต่อ 1เอาละพอถึงแล้วตรงนี้ผมถึงต้องบอกว่าเอาแค่ดวงวิญญาณที่ผมเปรียบเทียบไงว่าช่วงที่เราหลุดไปแล้วเนี่ยเราอยากจะทำอะไรนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นพอมันเคว้งคว้างขึ้นมาเนี่ยไม่รู้อะไรข้างหน้าจะเกิดขึ้นกับดวงจิตของเราอันนี้น่ากลัวโคตรนั่นแหละเขาเรียกว่ามันหนาวสันหลังแต่ตอนนั้นอาการคุณหนาวรู้สึกไม่มีแล้วฮะมีแค่รุ่มร้อนนะฮะแล้วก็กังวลมันมีแค่นั้นเลยเพราะว่าจิตมันยังไม่ได้ถูกปรุงแต่งคุณไม่ใช่นักบุญนะครับนี่แหละอันตรายฮะต่อมาน้องนิวบอกว่าพี่เลียวตอนเนี้ยน้องของหนูนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนพี่เลียวด้วยในเฟซนะฮะอันนี้น้องเขาบอกมาเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะเขาบอกมาอย่างนี้ฮะขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้น้องของหนูที่เป็นเพื่อนพี่เลียวในเฟซอีกคนหนึ่งอ่ะเสียแล้วนะคะพรุ่งนี้จะเอาศพไปตั้งที่วัดแล้วก็มีพิธีรดน้ำศพเดี๋ยวเขาส่งมาแล้ว SMS เดี๋ยวพี่เลียวจะขอเดี๋ยวดูแล้วกันว่าที่ไหนตอนนี้ผมไม่สามารถเปิดได้นะน้องนะฮะน้องนิวแล้วคราวนี้หนูเคยได้ยินอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพ่อแม่ห้ามอะไรนะครับพี่ในงานศพลูกอยากให้พี่เลียวพูดอีกครั้งหนึ่งโอเคเก็ตก็เราไม่พูดถึงการนำศพออกเนาะเพราะว่าน้องคงรู้อยู่แล้วว่าจะต้องนำเอาพระคุณเจ้าไปอัญเชิญนะฮะดวงวิญญาณออกมาคืออย่างนี้พ่อแม่สังเกตไหม
ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากไปงานศพลูกนะฮะคุณผู้ฟังไม่มีจริงๆนะแต่ณปัจจุบันเนี้ยด้วยสังคมที่เปลี่ยนไปมันมีข่าวอะไรมากมายนะแล้วท้ายที่สุดแล้วลูกจะตายก่อนพ่อแม่เพราะอะไรเพราะพ่อแม่เนี่ยไม่ได้รับรู้หรอกทำงานอยู่ในไร่นะทำงานอยู่ที่บ้านแต่ลูกเนี่ยออกไปซ่าแล้วพอตายขึ้นมาเสร็จปุ๊บเพราะพ่อแม่ไม่ได้หาเรื่องเขาทำมาหากินนะทำมาหากินกับหาเรื่องไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นพอตายก่อนเนี่ยความเศร้าโศกของความเป็นบิดามารดาจึงมีมากเพราะอะไรเพราะเขาหวังไงชีวิตมันดำเนินต่อไปคุณผู้ฟังมันจะต้องมีแก่ถูกไหมฮะนะแล้วก็มีเจ็บพ่อแม่หวังแค่ตรงนั้นฮะว่าตอนที่เขาแก่แล้วเขาเจ็บนะมีคนดูแลแล้วถ้าไม่มีล่ะทำยังไงอย่างบางคนไม่มีลูกนะฮะคุณก็ต้องเตรียมวางแผนเอาไว้เพราะว่าอะไรเมื่อแก่ตัวไปไม่มีใครดูแลฮะผมอะอย่างผมเนี่ยอย่างพี่เลียวเนี่ยฮะผมไม่มีลูกนะฮะดังนั้นเมื่อผมแก่ตัวไปเนี่ยจะต้องทำยังไงกูกรมประชาสงเคราะห์สินะฮะไม่งั้นก็ตายอย่างอนาถเอาจริงๆฮะนี่ผมพูดเรื่องจริงเพราะฉะนั้นมันต้องมีการวางแผนคุณผู้ฟังแล้วสมัยเนี้ยคนไม่นิยมมีลูกเยอะมากนะฮะคือใครที่มีลูกก็จะมีแค่1 คนก็จะแย่แล้วฮะบางคนมี2เนี่ยเขาเรียกตกนรกเลยแต่ถ้ามีกำลังส่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ส่วนใหญ่มันไม่มีอย่างนั้นไงนะฮะพอถึงหน้าตรงนั้นเสร็จปุ๊บคุณผู้ฟังครับนะฮะกรณีตรงนี้ ที่พ่อแม่ไม่อยากไปเพราะมันจะมีข้อห้ามอยู่ก็คือว่าอย่างเช่นตอนที่ตายเนี่ยฮะตอนที่รดน้ำนะฮะเขาไม่ให้พ่อแม่รดน้ำศพลูกนะฮะบางคนบอกทำไมลูกฉันน่ะนะฮะเขาห้ามนะครับแล้วห้ามไหว้ลูกฮะผมสังเกตหลายรอบแล้วนะฮะเขาก็คือพวกสับเปลือทั้งหลายเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้พิธีการก็นอกจากคนที่เขาเก่าแก่จริงๆเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าพ่อแม่อย่าไหว้นะฮะแต่สับเปลือรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่รู้เรื่องก็เอาเต็มที่รดน้ำศพเสร็จปุ๊บแล้วก็ไหว้ลูกนะฮะไม่ได้นะฮะวิญญาณดิ่งเลยนะฮะพ่อแม่ที่ไหนมาไหว้ลูกมีแต่ลูกกับไหว้พ่อแม่คุณสังเกตไหมแม้กระทั่งทารกผมเห็นกรณีของเด็กน้อยที่เสียชีวิตแล้วงานศพพ่อกับแม่ยืนไหว้ลูกโอ้ตายฮะผมนึกในใจตายแล้วเว้ยเด็กวิญญาณมึงไม่เป็นสุขแล้วทำไมก็ให้พ่อให้แม่ไหว้แต่อย่างนี้ฮะถ้าสมมติการไหว้พ่อการที่พ่อแม่ไปไหว้ลูกก็คือไปไหว้ศพเนี่ยฮะแต่เป็นการไหว้ในลักษณะของสัจธรรมเหมือนที่หลวงพ่อปานนั้นทำนะไปไหว้ศพนะของยายฟูนะของยายฟูอันนั้นน่ะนะนั่นคือท่านไหว้สัจธรรมของชีวิตนะไหว้ธรรมะของพุทธเจ้าไม่เป็นไรนั่นคือให้พิจารณาไงว่านี่คือการเกิดแก่เจ็บตายแต่ส่วนใหญ่พ่อแม่ไม่ได้ไปคิดเหมือนหลวงพ่อปานนะคิดอย่างเดียวเลยคือโอ้ตายแล้วลูกฉันก็ต้องยกมือไม่ได้นะฮะอันที่1นะห้ามรดน้ำศพลูก2ห้ามยกมือไหว้ลูกนะฮะจุดธูปจุดเทียนอะไรเงี้ยได้นะฮะอันที่3ห้ามขึ้นไปเผาลูกนะฮะอันที่4ห้ามน้ำตาไปโดนศพลูกนั่นนะฮะเขาจึงบอกว่าวิญญาณจะไม่เป็นสุขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำไมกรณีที่เผาศพลูกเนี่ยเขาไม่ให้พ่อแม่ขึ้นเชิงตะกอนนะคือจริงแล้วเนี่ยมันเป็นกุศโลบายเพราะว่าพ่อแม่บางคนเขาทำใจไม่ได้เพราะว่าลูกตัวนะฮะแล้วเห็นบางทีบางคนช็อกฮะแล้วก็ตายตรงนั้นเลยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่บ่อยๆนะครับดังนั้นเขาก็เลยห้ามพ่อแม่อย่าขึ้นเลยดีกว่านะฮะแม้กระทั่งการเผาเชิงตะกอนนะฮะตอนที่จะเผาเนี่ยเขาจะกันพ่อกับแม่นะเขาจะไล่พ่อกับแม่ให้กลับบ้านเลยนะส่วนที่เหลือเดี๋ยวเขาทำกันเองนั่นจะเป็นอย่างนั้นครับเขาไม่ให้เห็นเลยฮะเพราะบางคนทำใจไม่ได้นะเลี้ยงลูกมาเนี่ยกับมือแต่วันนี้
มาเห็นลูกถูกเผากับมือเหมือนกันนะบางคนรับไม่ได้นี่แหละฮะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่านะฮะตัดปัญหานะฮะอันนี้เก็ตนะต่อมานะครับน้ำตาในส่วนของน้ำตาเนี่ยฮะคุณผู้ฟังก็อย่างที่บอกอย่างที่คุณผู้ฟังเข้าใจกันถูกต้องฮะคือน้ำตาถ้าล่วงลงไปโดนศพเขาเรียกว่าศพนั้นจะมีมนทินทุกครั้งคุณจะเห็นไหมฮะที่เขาจะทำพิธีไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าตัดญาติขาดมิตรกันนะฮะใช้มีดเคาะปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จปุ๊บเขาสะกดเสร็จปุ๊บก็คราวนี้ก็มาในเรื่องของการเอาน้ำบริสุทธิ์นะฮะรดตัวเพื่อที่ชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ก่อนที่ร่างนั้นจะแหลกสลายไปจะสลายไปตามความร้อนเขาก็ต้องใช้น้ำอมฤตน้ำอมฤตคือน้ำบริสุทธิ์นะฮะและผลไม้ชนิดเดียวในโลกที่มีน้ำบริสุทธิ์คือมะพร้าวเขาก็เลยต้องเฉาะเอามะพร้าวน้ำมะพร้าวเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยราดตั้งแต่เท้าขึ้นหน้าหรือว่าหน้ารองเท้าก็ว่ากันไปนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ตั้งหัวก่อนชำระจากหัวลงมาค่อยๆนะฮะแล้วก็วาดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งจนหมดนั่นแหละฮะเขาจึงใช้น้ำบริสุทธิ์ล้างตัวให้เรียบร้อยถ้าน้ำบริสุทธิ์ล้างตัวเรียบร้อยเสร็จปุ๊บพ่อแม่ไปเกาะขอบโลปุ๊บน้ำตาไหลปุ๊บเรียบร้อยเลยฮะนั่นนะฮะเผาไม่ได้ต้องล้างอีกรอบนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเขาจึงห้ามเลยเพราะวิญญาณจะมีห่วงนะครับแล้ววิญญาณจะไม่เป็นสุขมันเป็นความเชื่อซึ่งความเชื่อมันก็ต้องมีเหตุของมันนะตรงนั้นผมยังไม่ถึงกับต้องเผาตัวเองผมเลยไม่รู้นะฮะไม่สามารถตอบได้แต่ถ้าในเรื่องวิญญาณของความตายแล้วมันเพิ่งผ่านมาผมตอบได้ทันทีว่าผมจะใช้ความในสิ่งที่ผมเป็นอยู่ณตอนนั้นณจุดนั้นเอามาเล่าให้ฟังก็แค่นั้นนะครับเก็ตนะน้องนิวจบไปเอามาของคุณช่อแก้วก่อนเอาเป็นเรื่องดราม่าก่อนดีกว่านะฮะในเรื่องราวของคุณช่อแก้วเนี่ยฮะน้องเขาบอกว่าพี่เรียวหนูไปเจอวัยรุ่นขี่รถปาดหน้าแล้วก็หันมาด่าว่าหนูคือความรู้สึกมันบอกว่าทำไมคำว่าสัมมาคารวะจึงไม่มีในสังคมการแสดงออกทางอารมณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้นใครจะใหญ่กว่าใครข้าไม่สนแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งพี่เรียวว่าเราควรจะแก้ไขสังคมแบบนี้ยังไงคะยากครับยากมากขอบอกฮะเพราะอะไรก็เพราะว่าด้วยสังคมในปัจจุบันนะฮะการเลี้ยงดูนั้นมันเริ่มจะใช้ระบบของวิวัฒนาการของความนำสมัยคือของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้ามาเลี้ยงลูกอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของภาวะอารมณ์คุณจะสังเกตไหมเด็กสมัยนี้ภาวะอารมณ์มันก้าวร้าวมากขึ้นเพราะเสพเกมอันรุนแรงนะเกมมีผลนะฮะมีผลกับสภาวะอารมณ์นะฮะเล่นเกมตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอเสพเกมอย่างรุนแรงเสร็จปุ๊บเนี่ยความที่เขาต้องศึกษาเรื่องอื่นๆเนี่ยจึงไม่ค่อยเป็นที่สนใจนะฮะการให้เหตุผลนั้นของพ่อของแม่จึงไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับกลายเป็นเรื่องที่น่ารำคาญผมเคยเจอลูกด่าพ่อด่าแม่ให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนก็พานเกลียดพ่อเกลียดแม่แล้วก็ด่าแล้วลูกเรียกพ่อเรียกแม่เรียกชื่อเฉยๆนะฮะไม่มีคำว่าพ่อไม่มีคำว่าป้าไม่มีคำว่าไม่เรียกชื่อพ่อชื่อแม่เลยแล้วก็ด่าเด็กประถมฮะไม่ขออภัยเด็กมัธยมฮะไม่บอกด้วยที่ไหนแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่สอนอย่างเสรีเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยนะตรงนี้เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยผมบอกเลยฮะสังคมมันจะรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเรารักษาเขาไม่ได้จงรักษาตัวเราดีกว่านะฮะรักษาตัวเราให้ปลอดภัยที่สุดผมเป็นคนที่ยอมคนนะพี่เรียกเป็นคนยอมคนนะฮะยอมจนกว่าวาระนั้นจะมาถึงวาระที่ถูกต้อนจนมุมเขาเรียกหมาจนตรอกพอหมาจนตรอกแล้วทำไงคุณเอาไม้ไปตีมันเนี่ยนะไล่หมาไปจนสุดทางแล้วมันไม่มีที่หนีเพราะหมามันไม่มีที่หนีสิ่งหนึ่งที่มันจะทำอะไรคือมันรู้ว่ากูตายแน่
มันไม่ยอมตายอย่างเนี้ยคืออย่างน้อยมึงต้องเจ็บนี่คือหมาเขาถึงเรียกหมาจนตรอกนะฮะถ้ากูต้องตายมึงก็ต้องเจ็บนะหรือไม่ก็ตายไปพร้อมกันเพราะนั่นคือสิ่งที่มันคิดอยู่ในหัวนะตรงนั้นเขาถึงได้เรียกว่าคนที่อย่าไปต้อนเขาจนมุมนะเวลาคุณทำอะไรก็ตามอย่าไปต้อนเขาจนมุมนั่นหมายถึงว่าหมาจนตรอกนี่คือที่มาที่ไปฮะเพราะฉะนั้นพอถึงถ้าต้อนจนหมาจนตรอกแล้วคนคนนั้นก็จะเป็นอันตรายเช่นกันหมามันไม่สู้ไงนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันยากนะฮะเพราะว่าสังคมในปัจจุบันผมไม่ได้พูดถึงสังคมของชาวเชียงใหม่เป็นทั่วโลกฮะแม้กระทั่งกรุงเทพส่วนใหญ่สังคมประเภทนี้มันจะเกิดขึ้นในสังคมที่เจริญแล้วทั้งนั้นคิดว่าเจริญแล้วนะครับแต่สังคมในระดับข้างนอกเนี่ยนะฮะมันจะไม่ค่อยมีสังคมเมืองจะฟอนเฟะมากตอนนี้นะครับนะฮะเพราะความเจริญมันเข้าถึงแต่ก็อย่างว่าในดอยเองก็เขาก็เสพ YouTube นะอย่าไปว่าคนดอยนะฮะบางคนบอกเอ้ยไม่อย่านะผมเจอหลายที่แล้วแม้แต่เข้าไปในป่าลึกแม้กระทั่งไม่มีไฟฟ้านะฮะเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็จริงแต่เขาเสพบางช่วงเวลานะในขณะที่มีไฟและมีอินเทอร์เน็ตนะเป็นอินเทอร์เน็ตระบบดาวเทียมฮะนะครับที่กสทชเข้าไปติดดังนั้นเนี่ยตอนนี้มันมีนะฮะเป็นหมู่บ้านยกเว้นหมู่บ้านเล็กๆที่มันไม่มีนะที่ไหนมีโรงเรียนที่นั่นมีอินเทอร์เน็ตบอกแค่นี้นะจ๊ะจบนะจ๊ะน้องช่อแก้วต่อมาออกไซด์โอ้โหแต่ละคนนะฮะขจรศรีสวัสดีครับพี่เรียวมาดึกเลยฮะไม่เป็นไรนะจ๊ะออกไซด์ถามมาว่าพี่ครับในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้พระค้างบ้านได้ไหมครับพอดีผมเห็นมีพระมานอนบ้านในหมู่บ้านผมอันเนี้ยฮะก็ต้องบอกก่อนว่าในช่วงเข้าพรรษานั้นพระท่านจะสามารถออกนอกเขตอาวาสได้โดยไปค้างที่อื่นได้เนี่ยมันต้องมีเหตุนะอย่างเช่นพระเพื่อนจะศึกต้องไปห้ามนะฮะอันที่สองก็คือรับนิมนต์นะฮะหมายถึงว่ารับนิมนต์ในการเทศเอาไว้แล้วล่วงหน้าท่านมีกิจที่ต้องไปเผยแพร่พุทธศาสนาอันเนี้ยเขาเรียกว่าการสัตตาหะการสัตตาหะหมายถึงว่าไปบอกกล่าวเจ้าอาวาสหรือว่าบอกกล่าวต่อพระพุทธเจ้านะฮะสัตตาหะออกนอกพื้นที่ในพรรษาเนี่ยได้7วันห้ามเกินนะถ้าเกินถือว่าพรรษาขาดดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องบอกก่อนว่าออกไซด์อย่าเพิ่งไปฟันธงว่าพระท่านไปค้างที่บ้านอันด้วยเหตุที่อยากจะไปค้างนะฮะดังนั้นต้องถามก่อนว่าที่บ้านนั้นท่านจัดงานบุญหรือเปล่าอย่างเช่นมีการสอนปฏิบัติธรรมในบ้านมีนะฮะบางทีจะนิมนต์เอาไว้ก่อนแล้วก็ช่วยสอนสมาธิก็จะมีโยมหรือว่าเพื่อนฝูงมาเนี่ย5-6 คนท่านก็สอนคนเดียวท่านก็สอนนั่นถือว่าเป็นการรับนิมนต์เพื่อเผยแพร่งานพุทธศาสนานะการไปค้างณจุดตรงนั้นที่จะต้องทำการเทศหรือว่าทำการปฏิบัตินั้นไม่ผิดนะฮะบอกก่อนไม่ใช่ว่าในพรรษาแล้วอยู่ๆเห็นพระไปนอนตรงนั้นตรงนี้มันต้องมีเหตุก่อนคือคุณต้องไปเห็นคาตาก่อนว่าอ๋อท่านไม่ได้สอนหรอกท่านแค่กลับมาบ้านมานอนนะฮะมานอนเหมือนคิดถึงพ่อแม่เสร็จปุ๊บก็กลับไปวัดถ้าอย่างเงี้ยแหกพรรษาอันนี้ถือว่าผิดไหมผิดฮะเขาเรียกว่าแล้วก็ไม่ได้สัตตาหามาก็ถือว่าผิดกฎของสงฆ์ไม่ได้พรรษานั้นพระถ้าจะนับตามพรรษาไม่ได้นับตามการบวชนะฮะบางคนบอกว่าพระสงฆ์รูปนี้50 พรรษานะฮะอายุ50 ปีนะพรรษาที่20นั่นหมายถึงว่าท่านบวชมา20 พรรษาแต่จริงๆแล้วท่านบวชมามากกว่านั้นแต่บังเอิญขาดพอขาดปุ๊บท่านก็จะไม่นับเป็นพรรษานะจ๊ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับคือเรื่องราวของสงฆ์มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนคุณผู้ฟังนะครับต่อมาโอ้โหอันนี้แหละที่หลายคนสงสัยนะอันนี้บอสฮะนะครับไม่ใช่บอสกระทิงแดงนะฮะอันนั้นบอสกระทิงแดงนั้นเป็นวิญญาณที่อยู่ต่างประเทศนะฮะยังไม่เข้าไทย นะฮะรอให้ประกาศบริสุทธิ์ก่อนฮะถือจะเข้าได้บอสถามมาว่าพี่ครับผีมันมากลางวันได้ไหมครับคืออย่างนี้ฮะน้องเขาบอกว่า
เอ่อมันมีบางอย่างที่แปลกๆในห้องผมครับพี่เลียวคือบางทีเนี่ยน้ำในห้องน้ำมันเปิดเองไปดูหรือยังว่ามันปิดสนิทหรือเปล่านะฮะบางทีของก็ตกเองทั้งที่เก็บดีแล้วไปดูก่อนว่าของมันลื่นหรือเปล่านะตรงนั้นฮะที่เราวางดีหรือเปล่าแล้วขนาดประตูตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันเปิดมันก็ที่มันเปิดแง้มเองตลอดเลยนะผมควรทำยังไงดีครับ เปลี่ยนสิครับจะอยู่ทำแอลอะไรล่ะนะฮะครับคืออย่างนี้ผมจะบอกนะฮะว่าวิญญาณเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งกลางวันกลางคืนฮะไม่ใช่ว่ากลางคืนปุ๊บกูปรากฏตัวกลางวันปุ๊บกูกลับเข้าถ้ำไม่ใช่ฮะวิญญาณจ้ะไม่ใช่จิงโจ้นะครับเพราะฉะนั้นวิญญาณนั้นอยู่ได้ทุกที่ฮะคุณผู้ฟังและอยู่ได้ทุกเวลาด้วยซ้ำเข้าใจด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิญญาณนั้นมีทุกที่มีทุกเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเพียงแค่ตอนกลางวันนั้นเราคิดว่าเขาไม่มีเพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกพลังงานจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจ้ามากกว่ามันเผาผลาญเขาเรียกมันทำให้พลังคือวิญญาณมันคือหน่วยพลังงานที่เล็กมากดังนั้นเนี่ยพลังงานจากดวงอาทิตย์จึงมีภาวะพลังงานที่มันมากกว่ามันจึงกลบลบวิญญาณตรงนี้นะฮะออกไปแต่ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่เพียงแต่ไม่ปรากฏสถานะมันเกิดขึ้นจนกระทั่งถ้ามันอยู่ในช่วงของกลางวันแล้วมันอยู่ในพื้นที่ที่พอเหมาะมันก็สามารถทำได้นะฮะไม่ใช่ว่าจะต้องรอกลางคืนกลางวันกลางคืนเนี่ยได้หมดเพียงแต่กลางวันคุณอุ่นใจเพราะคุณมองเห็นไปแล้วมันไกลแต่ถ้ากลางคืนปุ๊บคุณมองออกไปเนี่ยนอกหน้าต่างหรือว่านอกบ้านปุ๊บมันเห็นอยู่นิดนึงมองไปมันมืดแล้วมันผวานั่นคือปฏิกิริยาของสมองที่มันสั่งการนะฮะว่าให้เราต้องกลัวแต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะอันนี้ก็เลยบอกว่าเป็นภูมิรู้ฮะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวน้องๆทักมานะฮะสวัสดีครับพี่เลียวคุณอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรทิปเลยฮะใช่ไหมหรือว่าไทยฮะโอ้อ่านไม่ออกนะฮะ ขออภัยพี่เลียวอ่านไม่ออกนะฮะต่อมานะครับเกตนะอันนี้บอกว่าวิญญาณมีฮะมีทุกเวลานะจ๊ะสรุปให้คำถามสุดท้ายนะฮะน้องงามน้องเขาถามมาว่าอย่างนี้คุณผู้ฟังอันนี้เปลี่ยนเพลงทึบน้องถามมาว่าคนงานข้างบ้านน้องผูกคอตายไงพี่เลียวคนงานข้างบ้านนะฮะผูกคอตายฮะคุณผู้ฟังแล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของอาน้องนะฮะคราวนี้เราจะทำยังไงกับข้าวของเครื่องใช้ของเขาคะรวมทั้งน้องเขาบอกว่ารวมทั้งคราบร่องรอยที่พื้นแล้วก็เรื่องวิญญาณอีกเพราะผ่านไปแล้ว4 วันหมามันหอนตลอดแล้วมันก็มีอีแดงเป็นหมาคนงานคนนั้นมันนอนเฝ้าหน้าบ้านค่ะพี่นะฮะบางทีเห็นมันกระดิกหางตอนดึกๆนะฮะบางทีมันก็หอนรับเวลามีหมาอื่นมาหอนนะฮะส่วนอาหารก็มีชาวบ้านรวมถึงหนูก็คลุกข้าวให้มันค่ะนะฮะขอบคุณค่ะคืออะไรฮะน้องเดี๋ยวน้องถามพี่เลียวว่าจะทำยังไงกับข้าวของคนตายใช่ไหมรวมถึงคราบในที่นี้หมายถึงว่าคราบน้ำเหลืองนะฮะใช่ไหมแล้วก็รวมถึงเรื่องวิญญาณเพราะว่าผ่านไป4 วันแล้วเนี่ยคือยังไม่มีคนขึ้นไปทำอะไรเลยกับบ้านหลังนั้นนะฮะหมามันก็หอนตลอดเวลาส่วนหมาคนงานคืออีแดงเนี่ยมันก็นอนเฝ้าหน้าบ้านก็บังเอิญเห็นมันกระดิกหางเป็นบางเวลาก็ตกใจว่าหมามันเห็นผีหรือเปล่าถูกไหมนะฮะตอบให้เลยฮะเรื่องนี้มันมากสวัสดีฮะพี่ไพบูลย์นะฮะบอกฟังอยู่น้องงามบอกงามฮะคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้สิ่งที่ผมสงสารมากที่สุดคือหมามากกว่าน้องชื่อไตรภพนะฮะขอบคุณฮะคือสิ่งที่ผมสงสารนะคือหมาของคนงานคุณผู้ฟังครับสุนัขเนี่ย
มันเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์มันเป็นสัตว์ที่เป็นเพื่อนคน แต่มันก็มีคนบางกลุ่มพยายามจะกินหมาให้ได้นะอันนี้ก็เข้าใจนะมันเป็นวัฒนธรรมของเขาแต่คราวนี้คุณสังเกตไหมจากเรื่องนี้พอเรื่องนี้พออ่านปุ๊บภาพมันปรากฏขึ้นในหัวผมทันทีจิตมันสร้างเป็นภาพเลยว่าหมาหนึ่งตัวที่เจ้านายตายไปแล้วมันยังคงรอคอยอยู่ในจุดที่มันเคยคอยจำได้ไหมฮะมันมีหมาญี่ปุ่นอยู่ตัวหนึ่งนะฮะคือเจ้านายไปรักษานะที่โรงพยาบาลก็คือเขาเอาเจ้านายมันอะไปอยู่ที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งใช่ไหมแล้วคราวนี้ไม่ใช่สิไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วหมาตัวนี้วิ่งตามไปแต่มันเข้าโรงพยาบาลไม่ได้มันก็อยู่ข้างนอกจนกระทั่งเจ้านายมันตายนะหมาตัวนี้มันรออยู่จนวินาทีสุดท้ายฮะมันรอเป็นวันเป็นเดือนนะฮะเป็นปีสุดท้ายจนมันตายนั่นคือสิ่งที่ความภักดีของมันฮะเพราะหมามันไม่มีใครคุณสังเกตไหมขออภัยนะฮะผมก็จะไปเปรียบเทียบกับผู้สูงอายุนิดหนึ่งคืออย่างนี้อันนี้ขออภัยจริงๆนะฮะอย่างคุณแม่ผมเนี่ยนะฮะคุณแม่เป็นอัลไซเมอร์วันนี้คุณแม่ก็โทรหาผม2-3 รอบคุณเชื่อไหมผมเนี่ยทำนู่นทำนี่แล้วหงุดหงิดมากหลายๆอย่างแต่พอคุณแม่โทรมาสิ่งหนึ่งที่ผมทำคือผมจะตลกกับผมไม่หงุดหงิดใส่คุณแม่นะฮะผมจะไม่หงุดหงิดใส่เขาคุณแม่อายุ84ครับคุณดีเจคุณแม่เนี่ยนะครับแล้วคราวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าหลายคนพยายามหงุดหงิดใส่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตัวเองว่าโทรมาไม่ตอนนี้ไม่ว่างนะผมจะบอกอย่างหนึ่งฮะอกเขาอกเราถ้าคุณเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่คุยกับลูกคุณจะคุยกับใครถูกไหมฮะเพราะทุกคนรำคาญเขาหมดดังนั้นเนี่ยคุณแม่จึงชอบคุยกับผมเพราะผมไม่แสดงความรำคาญแต่ถ้าถามว่างานที่ผมทำมันยุ่งไหมยังยุ่งอยู่แต่ต้องเสียสละเวลาตรงนั้นน่ะหยุดงานทั้งหมดเพื่อคุยกับเขาเพราะเขาไม่มีคนคุยด้วยเช่นเดียวกันฮะในเมื่อเขาคือผู้สูงอายุที่หาเพื่อนใจในการคุยตรงนั้นนะฮะนั่นก็คือเพื่อนใจของคุณแม่คือผมพี่เลียวในเรื่องราวตรงนี้เองเนี่ยฮะผมไม่ได้เอาคุณแม่ไปเปรียบเทียบกับหมาแต่ผมก็เลยบอกว่าสุนัขเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีกับมนุษย์มันเป็นสัตว์ที่ภักดีฮะนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของมันเนี่ยมันจะจำจนวันตายจนวินาทีสุดท้ายที่มันสิ้นใจมันก็มองเห็นคุณคือนายมันในขณะเดียวกันต่อให้คุณตายลงมันก็ยังนั่งเฝ้าคุณอยู่ณตรงนั้นจนวินาทีสุดท้ายนั่นคือสิ่งที่มันต้องเจอนะพอเรื่องราวของน้องงามเนี่ยส่งมาตัวเนี้ยมันทำให้ผมสะท้อนเนี่ยว่าเฮ้ยไอหมาตัวเนี้ยไอเจ้าแดงเนี่ยนะฮะมันยังโชคดีที่ยังมีชาวบ้านแล้วก็น้องงามเนี่ยคุกข้าวให้พี่เราแนะนำนะฮะงามครับเป็นไปได้น้องก็เอาอีแดงเนี่ยมาเลี้ยงที่บ้านซะถ้าเป็นไปได้นะฮะนะครับเพราะว่าคนงานเนี่ยคือที่เขาผูกคอตายเขาไม่ได้นึกถึงมันหรอกแต่เขาจะอยู่ในภาวะของเขาคือภาวะแห่งการสิ้นหวังแล้วจากนั้นเขาจึงฆ่าตัวตายนะถ้าพ้นภาระตรงนี้ในเรื่องของอีแดงพี่เรียวจะจบเรื่องอีแดงไปก่อนนะเพราะว่ามันคือหมาที่พักดีแต่ว่ามันไม่ได้อดตายมันก็ยังคงมีคนเอาข้าวเอาน้ำไปให้มันนะฮะก็แนะนำว่าน้องเอาอีแดงมาคราวนี้มาตอบคำถามในเรื่องที่น้องถามกันบ้างนะฮะก็ในส่วนของคราบรอยที่พื้นนะฮะพี่เรียวบอกว่าสิ่งแรกที่คุณทำก็คือไปนิมนต์พระมาก่อนนะครับไปนิมนต์พระท่านมาสวดถอนก่อนนะถอนในสิ่งไม่ดีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้านหลังนั้นก่อนนะฮะบอกอานะฮะบอกอาของน้องเนี่ยบอกอาของน้องงามนั่นแหละนะว่าให้นิมนต์พระมาก่อนพอจากนั้นเสร็จปุ๊บนะฮะคราวนี้ค่อยทำความสะอาดพอสวดถอนเสร็จปุ๊บนะครับก็จัดการทำความสะอาดได้เลยแล้วส่วนข้าวของตรงนั้นจะทำยังไงของคนงานใช่ไหมฮะก็ขนออกมา
บางคนก็มองว่าเอาไปให้มูลนิธิบางคนก็เอาว่าไปให้ไปบริจาคหลับตาให้หลับตาแล้วฟังพี่เลียวให้ดีนะน้องงามหรือว่าทุกๆคนก็ได้ฮะหลายคนที่มองว่าเสื้อผ้าคนตายนะฮะเสื้อผ้าคนตายนั้นต้องเอาไปบริจาคสมมุตินะเป็นคุณเอาไหมถามแค่นี้แหละอุ้ยเนี่ยโอ้โหเสื้อโปโลอย่างดีเลยอะนะฮะโอ้อันนี้ฮัตสาดนี่มานะฮะเสร็จปุ๊บยังไม่ได้ใส่เลยคุณจะเอาไหมของคนตายบางคนบอกผมไม่ถือเอาโอเคไม่มีปัญหาแล้วกี่คนฮะที่โอเคแล้วกี่คนไม่โอเคแต่บางคนไม่รู้นะบางคนเห็นไหมผมว่าเห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เห็นอะไรอีกหลายอย่างที่เอาเสื้อผ้าคนตายเอามาขายใหม่ขายในราคาถูกนะฮะคือถ้าเป็นของที่คุณต้องการบริจาคเนี่ยอย่าไปขายทำบริจาคให้ได้บุญเอาไปให้ชาวนาก็ได้ฮะทำเป็นหุ่นไล่กาหรือว่าถ้าอยากจะทำอะไรจริงๆนะให้ดูแต่ละพื้นที่ให้กรมประชาสงเคราะห์ซักให้เรียบร้อยแล้วก็บอกเป็นนัยยะว่าขออุทิศให้คนนี้และกันรับบริจาคเพราะเสื้อผ้ายังใช้ได้ข้าวของสิ่งของสามารถนำไปใช้ได้แต่ผมถามอย่างหนึ่งไงว่าถ้าเป็นคุณรู้เนี่ยคุณจะใส่ไหมนั่นแหละฮะจิตใจของคนที่อยากจะได้ของเหมือนกันนี่แหละเพราะฉะนั้นบริจาคก็ได้จะเผาก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะหมามันหอนตลอดเวลาการที่หมามันหอนนั้นก็หลายคนก็อาจจะเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนนะฮะหมาหอนมันมีหลายประการนะอันที่หนึ่งพระตีระฆังเครื่องบินผ่านมันหอนหรือว่าคุณกดโน้ตเปียโนเนี่ยเป็นโน้ตสูงมันก็หอนตามเพราะมันเสียงมันกวนประสาทมากมันจะหอนทันทีนะไม่ใช่ว่าอะไรหรอกอันที่สองนะฮะมันเป็นการติดสัตว์มันกำลังแสดงอาณาเขตมันกำลังแสดงว่าฉันพร้อมในการผสมพันธุ์มันจะหอนฮะแล้วก็จะมีอีกหลายๆตัวหอนรับไอตัวที่หอนรับคือมันไม่ยอมกูก็เป็นหนึ่งในตองโอ้ยหอนเหมือนกัน มันก็เป็นการหอนรับคุณต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์ก่อนนะฮะว่ามันเป็นอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องราวของทั้งหมดทั้งมวลนะฮะความเป็นไปของหมาแต่ถ้าถามว่ามันเห็นไหมหลายคนบอกว่ามันเห็นผีผมก็50-50นะฮะช่วงที่ผมเริ่มเห็นวิญญาณผมยังไม่มั่นใจว่าคือที่หมามันหอนหรือหมามันกระดิกหางใส่นะครับมันเห็นหรือเปล่าเพราะตอนที่มันกระดิกหางเนี่ยผมไม่เห็นปกติเนี่ยถ้าเป็นวิญญาณอะไรพวกเนี้ยพี่เดียวก็จะเราก็บอกว่าเราก็เห็นนะฮะแต่ผมไม่เห็นนะตอนที่ไม่ว่าจะเป็นไอ้บากหรืออะไรที่เห่าหรือหอนเลยนะฮะเราก็ดูมันก็ไม่มีนี่หว่ามันเห่ามันอะไรวะยกเว้นช่วงที่เห็นเปรตอันนั้นอันนั้นคือมันเห่าด้วยแล้วก็หอนไปด้วยตอนนี้ไม่มีแล้วนะหลังจากที่ทำบุญเลี้ยงเปรตไปแล้วนั่นคือสิ่งที่ผมพบเจอแค่นั้นเลยแต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ว่ามันเห็นผีจริงปะวะนั่นแหละนะฮะเรื่องราวของสุนัขเป็นอะไรที่ต้องบอกครับว่าผมว่าอ่อนไหวกับมันมากเพราะว่าผมเป็นคนที่รักสัตว์อยู่แล้วนะเรียวรักสัตว์นะฮะ ก็ดูนางงามมากนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องราวอะไรเหล่านี้ที่ทรมานสัตว์ผมจะทนไม่ได้รับไม่ได้นะฮะตามนี้ฮะน้องงามนะครับลองเอาอีแดงมาเลี้ยงก่อนแล้วส่วนวิญญาณก็ให้พระท่านสวดถอนและจากนั้นจึงทำความสะอาดผ้าคีริ้วที่ทำความสะอาดก็เอาไปเผาซะนะครับเพราะมันเลอะน้ำเหลืองเลยครับคุณผู้ฟังคนที่ฆ่าตัวตายผมเป็นร่วมกตัญญูเก่าผมก็จะรู้สภาพเขานะบางทีตาถลนแล้วก็ลิ้นจุกปากบางคนนะฮะบางคนเนี่ยบอกเลยว่าเยี่ยวเล็ดนี่คือเรื่องจริงนะฮะเยี่ยวเล็ดเลยเพราะว่ามันคือแบบขี้แตกเยี่ยวแตก
เพราะธาตุมันพังไงนะมันทรมาน อันนี้เรื่องจริงนะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยพี่เลียวมึงแต่งก็ไม่ใช่ฮะเพราะผมมาเก็บศพมาก่อน ผมจึงเห็นสภาพของแต่ละศพแต่คือการเห็นสภาพศพนั้นไม่ได้เอามาวิจารณ์แต่เขาเรียกว่าเป็นการพิจารณาอสุภะหนึ่งในกรรมฐาน30ทัศนะฮะ30วิธีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพิจารณาอสุภะเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าพระนะฮะทำไมต้องเพ่งอสุภะก็คือศพที่เน่าเปื่อยนะฮะศพที่คือไปขอโรงพยาบาลดูอะนะเรื่องของการทำศพอะไรก็ตามเพราะอะไรก็เพราะว่าเพื่อให้กำหนัดนั้นลดลงเวลาเห็นหญิงสาวอันสวยงามเนี้ยพระก็เป็นมนุษย์นะคุณผู้ฟังดังนั้นแต่ถ้ารูปใดที่ไม่ได้ผ่านการฝึกกรรมฐานประเภทนี้ท่านจะจินตนาการไปแล้วแน่นอนที่สุดฮะมันก็จะเกิดความใคร่ความเสน่หาเกิดขึ้นการดับอารมณ์ใคร่หรืออารมณ์แห่งความเสน่หาทางพุทธศาสนาคือการเพ่งอสุภะการเพ่งอสุภะกรรมฐานนั้นก็คือมองไปเลยฮะตั้งแต่การเป็นร่างของศพอันสมบูรณ์จากนั้นหมอจะแล่นะกรีดเสร็จปุ๊บแหวะเพื่อพิสูจน์หลักฐานนะตั้งแต่หัวนะฮะผ่าหัวเลื่อยเอาสมองมาตรวจเสร็จปุ๊บผ่าหน้าอกขึ้นมาเป็นรูปเขามีเป็นรูปทรงแต่ละทรงอ่ะบางคนก็เป็นรูปตัว T บางคนก็เป็นรูปตัว L นะบางคนก็แค่ตัว I นะผ่าแหวะฟึบเขาจะมีตัวถ่างตึกเท่านั้นแหละอ้วกแตกแต่ว่าพระท่านจะพิจารณานิ่งๆนะบอกเนี่ยตอนแรกยังดูสวยงามนะฮะมีนมมีตัวมีอวัยวะทั้งหมดเสร็จปุ๊บแต่ครั้งนี้ในสภาพศพที่สวยงามหลังจากที่หมอเริ่มทำการผ่าความสวยหายไปแล้วฮะเหลือแต่ความน่าเกลียดความที่คลื่นเหียนอาเจียนนะฮะมีแต่เครื่องในตับไตต่างๆนานามีกองเลือดมีอะไรต่างๆมันไหลออกมาคราวนี้นี่คือการเพ่งเพื่อพินิจว่าเนี่ยนี่คือความเป็นไปของสังขารนะแม้จะสวยแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดก็เหลือแค่กระดูกนี่ฮะนี่คือการพิจารณาของพระเพราะผมผ่านตรงนี้มาก่อนไงกรรมฐานกองนี้ผมผ่านอยู่แล้วนะตั้งนานแล้วแล้วก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะจบนะประเทศดีประเทศบอกวิญญาณที่อยู่ตามต้นไม้เขาก็ตากแดดตากฝนใช่ไหมจะทิ้งจะทั้งร้อนทั้งเปียกใช่ไหมคืออย่างนี้ฮะขอบพระคุณมากครับประเทศที่ถามตรงนี้มานะครับวิญญาณที่อยู่ตามต้นไม้เขาเรียกว่ารุกขเทวดานะฮะเป็นรุกขเทวดาซึ่งจะมีอยู่ตามต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ต้นนั้นนะฮะก็แล้วแต่ว่าท่านสมมุติวิมานตัวเองไว้แค่ไหนต้นไม้ยิ่งคนโอบใหญ่ๆมักจะมีเทวดาเขาเรียกอารักษ์นะฮะคอยปกปักอยู่ตรงนั้นก็คืออาศัยตรงนั้นในการบำเพ็ญทำไมจะต้องไปอาศัยต้นไม้จริงๆแล้วเนี่ยวิมานของท่านก็มีของท่านอยู่เรื่อยๆเพียงแต่การที่มาสถิตอยู่ต้นไม้เขาเรียกว่าเขาคล้ายเรือนรับรองเหมือนกับเปลี่ยนสถานที่มาภาวนาแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายฮะยกเว้นว่าสัมภเวสีหรือว่าเทวดาที่เตรียมตกสวรรค์เทวดาตกสวรรค์คือไม่เคยทำชั่วแต่ว่าจิตสุดท้ายอันบริสุทธิ์นะฮะนึกถึงแต่ความดีเนี่ยพอตายปุ๊บเกิดปั๊บทันทีโอปปาติกะผุดไปเป็นเทวดาหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บรู้ว่าความดีของตัวเองกำลังจะหมดเขาเรียกตั๋วมันเริ่มจะหมดแล้วมันจะต้องตกสวรรค์คือลงนรกเพราะทั้งชีวิตชั่วทำดีอยู่ครั้งเดียวมันถึงขึ้นสวรรค์จากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเลยต้องรีบมาหาที่สถิตไม้ต้นไหนก็ได้ให้หวยให้อะไรก็ได้ฮะใครขออะไรกูให้หมดเพราะทำบารมีกลัวตกสวรรค์พอมีบารมีเนี่ยฮะในเรื่องของการได้บุญอะไรต่างๆคนเอามาตอบแทนเยอะบุญมันเริ่มสะสมขึ้นมาสามารถเปลี่ยนภพภูมิได้อีกเพราะฉะนั้นตากแดดตากฝนไหมตากแดดตากฝนเป็นแค่เพียงเปลือกนอกฮะนะประเทศฮะของตัวที่อยู่ขององค์เทวดาดังนั้นในเรื่องตรงนี้นะฮะไม่ต้องไปกังวลฮะท้ายที่สุดบางคนบอกไปตัดไม้ปุ๊บอย่างนี้ทำได้เหรอทำได้ฮะพอตัดเสร็จปุ๊บท่านก็ย้ายวิมานแต่ไอคนที่ทำหรือว่าตัดไม้เนี่ยอันนั้นก็เตรียมตัวก็เรียกว่าเพราะไปทลายในวิมานในที่เขาต้องเขาเรียกว่าต้องเหมือนกับบำเพ็ญอยู่คุณก็ต้องชดใช้ด้วยระยะเวลาของ
ชีวิตที่มันจะต้องสั้นลงตามเหตุปัจจัยของกรรมนะฮะอ่ะคุณพระช่วยตี 1 กว่าคุยเพลินขออภัยอ่ะสาธุฮะก็สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปขออโหสิกรรมมาณที่นี้ไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนานะฮะก็ขอมอบอานิสงส์ผลบุญในค่ำคืนนี้ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องหลอนทั้งหมดทั้งมวลนะฮะแล้วก็ผู้ที่ถามมาทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญในค่ำคืนนี้ไปด้วยเช่นกันพร้อมกับอานิสงส์ในค่ำคืนนี้ให้กับคุณผู้ฟังที่ฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงที่พัทลุงด้วยแล้วก็ให้กับบุญนี้ก็ขอให้ถึงผู้ที่ฟังจากสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ไม่ว่าเป็นพุทธิสิทธิ์รัตนสมบูรณ์หรือว่าช่องของเรียวเดอะเฮียนก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญในค่ำคืนนี้ไปด้วยเช่นกันฮะพบกันใหม่กับเรื่องราวดีๆแบบนี้ในเดอะเฮียน 5 ทุ่มถึงตี 1ในวันพรุ่งนี้นะฮะพี่ละออกับหลวงพี่นุกนะฮะเจอกันที่ 104.5 เมกะเฮิรตซ์สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับคุณผู้ฟังราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวพัทลุงแล้วเจอกันบ๊ายบาย